สวัสดีครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนากรุงศรี Exclusive ครับในวันนี้ครับเราใช้หัวข้อว่า Thriving Technology Sector Despite a Rise of COVID-19 นะครับเราจะมาค้นหาโอกาสในการลงทุนโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีต้องบอกว่าตอนนี้ฮอตมากๆเลยนะครับท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นก็คือโควิด -19 นั่นเองครับวันนี้ผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขพิธีกรด้านเศรษฐกิจและการลงทุนจากไทยรัฐทีวีช่อง 32 และ TNN ช่อง 16 รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับซึ่งในวันนี้ครับเป็นจังหวะที่ดีมากๆครับตั้งแต่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจะเห็นนะครับว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอาจจะมีบางช่วงที่ย่อลงมาบ้างถูกแรงเทขายลงมาบ้างนะครับแต่หลังจากที่ทยอยประกาศผลประกอบการออกมาก็จะเห็นนะครับว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนั้นมีผลประกอบการที่สวยงามมากๆพอมีการประกาศผลประกอบการออกมาสวยปั๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักลงทุนก็กลับเข้าไปลงทุนแล้วก็ทำให้หุ้นหลายๆตัวนั้นกลับมาทำ all time high ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ที่บอกว่าเป็นจังหวะที่ดีก็คือในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ครับมีแรงเทขายออกมาบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะเข้ามาร่วมพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญมากถึง3ท่านครับที่จะเข้ามามองนะครับว่าลุกนับจอกจากนี้ไปนะครับมันจะเป็นอย่างไรแล้วก็โอกาสในการลงทุนธีมแบบไหนที่เราควรจะเข้าไปสะสมการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญมากถึง3ท่านด้วยกันที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนวิธีคิดนะครับแล้วก็ค้นหาโอกาสในการลงทุนไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับ so we are delighted to have 3 speakers here with us. First of all, let me introduce Mr. Ben Bay, product strategist from BlackRock. Hi. And the next speaker would be Mr. Nick Beecroft, portfolio strategist from T. Rowe Price. And last but not least, คุณเกียรติศักดิ์ปรีชาอนุสรณ์ครับผู้อำนวยการการลงทุนทางเลือกจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีหรือว่าบลจ.กรุงศรีนั่นเองนะครับสวัสดีทั้ง3ท่านด้วยนะครับสวัสดีพี่เลียกด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เราไลฟ์กันแบบสดๆเลยนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนถ้าหากว่ามีคำถามนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะครับท่านไหนถ้าหากว่าติดตามพวกเรานะครับผ่านช่องทางของแล็ปท็อปก็จะขึ้นอยู่บนด้านขวามือของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเขียนว่า Q&A นะครับแล้วบริเวณด้านล่างก็จะมีช่องนะครับให้สามารถพิมพ์เข้ามาได้ซึ่งสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับส่วนแขกผู้มีเกียรติท่านไหนถ้าหากว่ารับชมพวกเรานะครับผ่านช่องทางอื่นเช่นสมาร์ทโฟนนะครับมันก็จะอยู่บริเวณด้านล่างก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เช่นเดียวกันส่วนท่านไหนนะครับถ้าหากว่าต้องการอยากจะดาวน์โหลดตัว Presentation ตัวสไลด์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับเป็นสแกน QR code นะครับสแกนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเราก็จะได้ตัว Presentation นะครับกลับไปทบทวนเนื้อหาในวันนี้นั่นเองนะครับรวมไปถึงท่านไหนถ้าหากว่าอยากจะเข้ามาฟีดแบ็กอะไรพวกเรานะครับอยากจะให้ความเห็นใดๆก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้บริเวณด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับได้เวลาสมควรแล้วผมขอเริ่มต้นกันที่ทางด้านของพี่เลี้ยงคุณเกียรติศักดิ์กันก่อนนะครับก็จะเห็นว่านับตั้งแต่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลยนะครับปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆคำถามคือว่าเพราะอะไรมีเหตุผลอะไรที่สามารถอธิบายได้บ้างว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงดูแล้วหล่อแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะฮะครับก็ก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะไปในเรื่องของภาพของปีนี้นะครับเรามีภาพใหญ่มาให้ดูก่อนนะครับเราจะไปเห็นว่าผลตอบแทนของตัวดัชนีหุ้น S&P ของอเมริกานะแข็งแกร่งมากนะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเดี๋ยวผมขอสไลด์ขึ้นด้วยนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวแท่งสีส้มนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นผลตอบแทนของ S&P ในรอบ5ปีที่ผ่านมานะครับ S&P เป็นตลาดหนึ่งที่บอกว่าแข็งมากนะครับแต่ปรากฏว่านะฮะถ้าเราไปดูว่าผลตอบแทนแท่งสีส้มที่ปรับตัวขึ้นมาเยอะเนี่ยปรากฏว่ามาจากหุ้นที่เป็นกลุ่มเทคนะฮะหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่กลุ่มเทคละนะแต่ว่าอาจจะไปอยู่กลุ่มอย่างอีคอมเมิร์ซนะครับคิดรวมกันเนี่ยนะฮะประมาณ 78% ของแท่งสีส้มคือผลตอบแทนของ S&P เนี่ยก็คือมาจากกลุ่มเทคนั่นแหละนะครับซึ่งเป็นภาพของเทรนด์ใหญ่มากๆนะฮะอันนี้มันคือเป็นภาพเทรนด์ใหญ่ของตลาดหุ้นโลกซึ่งเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่หุ้นกลุ่มเทคเนี่ยนะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอันนี้เดี๋ยวจะมาตอบโจทย์ละว่าทำไมในช่วงโควิดเนี่ยกลุ่มเทคก็ยังปรับตัวขึ้นเยอะนะครับมันไม่ได้เกิดจากการเรียกว่า speculate นะฮะหรือว่าเป็นการคิดว่ากลุ่มเทคต้องได้ประโยชน์แต่ปรากฏว่าเขาได้ประโยชน์จริงๆนะฮะการเติบโตเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นภาพที่ตอบโจทย์กลับไปเมื่อสักครู่นี้ว่าทำไมผลตอบแทนของกลุ่มเทคเนี่ยดึงคิดเป็นประมาณ 78% ของ Return ของ S&P ทั้งหมดนะครับภาพนี้คือภาพ EPS นะก็คือกำไรของหุ้นนะซึ่งอันนี้เอาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงด้วยนะฮะไม่ได้เอาเป็น forward นะครับเอาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเลยผมให้เมื่อ5ปีที่แล้วนะฮะปลายปี2015เนี่ยเป็นฐานเท่ากันผมเอามา normalization กัน
นะครับให้มันเริ่มต้นที่100เท่ากันนะคือเส้นสีดำแล้วก็เส้นสีเหลืองเนี่ยเมื่อปลายปี2015ผมเอามาปรับให้มันอยู่บนฐานเดียวกันที่100นะครับสีดำเนี่ยก็จะเป็นกำไรของเซกเตอร์ S&P Tech นะก็คือกลุ่ม Tech ใน S&P นะครับปรากฏว่า5ปีผ่านไปนะจาก100เนี่ยขึ้นมาเป็น170กว่านะครับการเติบโตเนี่ยนะก็คือจาก100เนี่ยขึ้นมาเป็น178นะประมาณ170กว่าในขณะที่ตัว S&P ทั่วไปนะคือสีเหลืองนะฮะจะเห็นได้ว่าอยู่แค่ประมาณ110กว่าแค่นั้นเองนะเนี่ยไอ้แกลบส่วนที่มันต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะมันก็จะเป็นตัวที่อธิบายว่าทำไมกลุ่มเทคเนี่ยมันถึง outperform นะครับเพราะว่ามันเป็นการ outperform ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยมันเกิดมาจากกำไรนะที่มันเติบโตได้จริงนะกลุ่มเนี่ยมันสามารถ deliver กำไรได้จริงนะครับเป็นเรื่องของตัวผลตอบแทนแล้วในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะในปีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มเทคเนี่ยถ้าเราดูข่าวนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเดี๋ยวก็นิวไฮเดี๋ยวก็นิวไฮนะ Apple กับ2 ล้านmarket cap ก็2 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นเยอะมากนะฮะรีเทิร์นเนี่ยสูงมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะคิดว่าอ๋อเขาก็เล่นเรื่องธีมโควิดเพราะว่าออนไลน์นี่นะทุกคนก็ไปออนไลน์มากขึ้นก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าโควิดวินเนอร์นะครับแต่สิ่งที่มันมีมากกว่านั้นก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องว่ามันเป็นเรื่องการสเปกุเลตนะผลตอบแทนหรือว่ากำไรเนี่ยมันก็มาจริงเมื่อกี้เราดูภาพยาวไปแล้วถูกไหมฮะครับปรากฏว่าในระยะสั้นนะในภาพเหตุการณ์ที่โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ทำได้ดีกว่าจริงๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำไรนะผลประกอบการกำไรทั้งไตรมาส1ไตรมาส2ก็ทำได้ดีกว่าตลาดโดยทั่วไปนะครับตลาดหุ้นโลกในปีนี้นะครับไตรมาส1เนี่ยมันจะเป็นธีม defensive นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโควิดมานะครับไตรมาส2เขาเรียกว่าธีมวัฏจักรคือเขาเหมือนกับเป็นการเก็งกำไรกันนะฮะว่าไอ้กลุ่มพวกcyclical เนี่ยวัฏจักรมันจะฟื้นกลับขึ้นมานะครับมันก็จะผัดกันเป็นแต่ละไตรมาสแต่ปรากฏว่าหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยจอยไปกับเขาทั้ง2ไตรมาส1ก็ outperform ไตรมาส2ก็ outperform ไปด้วยนะครับก็มันเป็นเรื่องของผลประกอบการนั่นแหละนะที่มันดีกว่าจริงๆอันนี้เป็นภาพผลประกอบการในปีนี้นะครับผมให้ท่านดูตัวที่เป็นตรงแถวตรงกลางนะที่เป็น EPS growth นะครับในปี 2020 เนี่ยจะเห็นได้ว่าอย่างตลาดหุ้นโลกหรือว่าตัว S&P เนี่ยอาจจะติดลบปีนี้นะอาจจะประมาณ 20%แต่กลุ่มเทคเนี่ยบวกได้นะฮะเป็น high single digit เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นภาพที่เก่งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะตอบโจทย์ตอบคำถามของคุณอีกนะครับว่ากลุ่มเทคที่ outperform ขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดจากผลประกอบการที่ดีนะครับทั้งในระยะยาวแล้วก็ในระยะสั้นนะโควิดก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพค่อนข้างจะชัดเจนนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินเวลาพี่ๆนักลงทุนระดับโลกเนี่ยเขาจะพูดนะครับเขาบอกว่าเจ้ามือที่แท้จริงในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับคือผลประกอบการหรือว่ากำไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นทางด้านของกลุ่มเทคโนโลยีมาจริงพฤติกรรมของคนเปลี่ยนจริงนะครับทำให้ผลประกอบการนั้นเติบโตขึ้นมาจริงๆนะครับทีนี้เดี๋ยวคงต้องไปสอบถามทางด้านของผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาที่ทางด้านของคุณเลียกคุณเกียรติศักดิ์กันนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเราต้องเข้ามาพูดคุยกับทางด้านของคุณนิกบีครอฟนะครับจากทางด้านของ T Rowe Price Well, the tech stocks are looking good in terms of the revenue growth, in terms of the earnings growth, in terms of the fundamentally factors, right? So, but there are a lot of issues. For example, like the antitrust regulated, and also the digital tax as well. So how would those factors affect the tech stocks in overall picture that you see? Yes, well, thank you. Thank you for inviting me here today. It's good to speak to you all. And I mean, you're right. I'm sure you will all have seen the press headlines over the past few months, even the past couple of years, related to the increased regulatory scrutiny that these very large, very successful technology companies are facing from governments and regulators right the way around the world. And companies like Facebook in particular have been very popular punching bags, I think, both in the press and from a regulatory perspective. As you say, I mean, there are numerous issues that are being debated
currently, including antitrust or competition law, including the Section 230 regulations, which give these websites immunity for publishing third-party content. There are visa restrictions that Donald Trump has sought to put in place on highly skilled technology workers coming into the US. There are questions about digital taxes in multiple jurisdictions around the world. So lots of issues that are being discussed and are creating a lot of headlines in our newspapers. However, we also think that it's important to remember that there is huge uncertainty still about the details, about the timing, and about the impact of many of these proposals. Of course, as we all know, there is a very important election coming up in the United States in a couple of months' time. We don't yet know who will win that election, and it's likely that policy priorities after that election could change. We've also learned through history that these types of investigations by the FTC and by the Department of Justice in the US can take many, many years to play out. It's a very, very long, slow legal process. And finally, of course, a lot of these tech companies are evolving faster than the regulators are able to evolve. They are responding ahead of regulatory action. So their business models are evolving even faster than the regulation can keep up, which is a positive thing from the perspective of our investment in these companies. So we've been living now with this regulatory noise for several years, and we just think that's an example of why it's so important to continue to focus on the long-term investment story. These companies have been able to deliver great returns despite that regulatory noise in the background. So in summary, I think investors in technology stocks need to remember three things. One is that regulatory noise is here to stay. It's not going away anytime soon. We need to get used to it. We need to live with it. The second point is that we don't know many of the details of the big regulation push that is potentially coming. There's a lot of detail that still needs to be worked through. And it's likely that even when we do know the detail, we're going to see many, many years of court cases as the companies kind of fight against what they're being asked to do. That period of time is probably longer than the investment horizon that most people on this call have. And the third point to take away is that in the meantime, these companies are continuing to deliver very exciting growth rates, very exciting returns as more and more of our daily lives moves online. Alright นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแปลแบบสั้นๆนะครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของคุณนิกเองก็พูดประเด็นที่น่าสนใจอยู่หลายประเด็นนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มนี้กลุ่มเทคโนโลยีเป็นกลุ่มที่ใหญ่นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเองก็ไป disrupt หลากหลายธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไปเกี่ยวพันในเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายต่างๆเยอะแยะมากมายทางด้านของคุณนิกเองถึงขั้นยกตัวอย่างนะครับเช่นทางฝั่งของ Facebook นั่นเองนะครับ Facebook เองเมื่อกี้มีการเปรียบเทียบด้วยนะครับเปรียบเสมือนกับ punching bag เลยนะครับโดนต่อยแล้วต่อยอีกหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดฮุกโดนเข้าไปหลายหมัดอยู่เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายก็ยังฟื้นกลับขึ้นมาได้ถามว่าเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันก่อนว่ากฎหมายประเภทไหนบ้างนะครับที่ได้มีผลกระทบนะครับต่อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับยกตัวอย่างเช่นทางด้านของ antitrust นะครับก็จะเป็นเรื่องของการผูกขาดต่างๆหรือแม้กระทั่งมีในเรื่องของตัว section 230นะครับหรือว่า 230 อันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎที่เริ่มมีผลเยอะมากๆนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เกี่ยวพันกับทางด้านของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละครับเวลาที่เขาทวีตอะไรเนี่ยนะครับมักจะสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกเลยถูกต้องไหมครับทุกตลาดได้รับผลกระทบกันไปหมดฉะนั้นทางด้านของแพลตฟอร์มต่างๆยกตัวอย่างเช่น Twitter นะครับเขาก็อาจจะมีการปิดได้นะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการลบข้อความของคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้ถ้าหากว่าข้อความไหนอาจจะเป็นข้อความที่ไม่เป็นจริงอันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีในมุมของ Visa Restriction นะครับหรือว่าการที่ไม่ให้ทางด้านของคนต่างชาตินั้นเดินทางเข้าไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเราเห็นข่าวนี้มาหลายครั้งหลายคราแล้วถูกต้องไหมครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Digital Tax ก็ในเมื่อทางด้านของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้เข้าไปทำธุรกิจในหลากหลายประเทศรวมถึงในบ้านเราแล้วก็ทางฝั่งยุโรปฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับว่า
บริษัทเหล่านี้จะถูกประเทศต่างๆ เริ่มมีการออกกฎอยู่นะครับว่าเตรียมที่จะมีการจัดเก็บภาษีเรื่องของ Digital Tax ด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยอาจจะถือว่าไม่ได้จ่ายเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเราไปดูตัวบรรทัดสุดท้ายแทบจะไม่จ่ายเลยนะครับทั้งที่เขาเข้ามาทำธุรกิจในบ้านเราใช่ไหมครับเราใช้ Facebook แทบทุกวันแต่เขาแทบจะไม่จ่ายภาษีให้กับบ้านเราเลยตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะครับที่ทำให้รบกวนในเรื่องของการลงทุนนะครับในระยะสั้นๆมันก็จะมีเหมือนกับเป็นปัจจัยที่เข้ามากระแทกอยู่บ้างนะครับราคาหุ้นก็จะลงมาบ้างแต่ประเด็นพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระยะเวลาในการตรวจสอบส่วนใหญ่แล้วนะครับระยะเวลาในการที่จะไปพิจารณาหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนกฎหมายอะไรต่างๆมันใช้เวลาที่นานมากๆและตอนนี้เรายังไม่รู้ในหลายอย่างนะครับเช่นไม่รู้ดีเทลไม่รู้รายละเอียดเลยนะครับที่บอกว่าจะไปใช้ในเรื่องของตัว Digital Tax นะครับหรือว่าภาษีดิจิทัลจะใช้อย่างไรใช้เมื่อไหร่รายละเอียดเป็นแบบไหน Antitrust นะครับกฎหมายผูกขาดจะเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดออกมาซึ่งตามธรรมชาตินะครับใช้เวลานานครับหลายปีครับกว่าจะทราบและที่สำคัญนะครับเรากำลังจะมีการเลือกตั้งทั่วไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงวันที่3พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์เองจะกลับมาเป็นผู้นำสมัยที่2หรือเปล่าถูกต้องไหมครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของคุณโจไบเดนยังไม่มีใครทราบแต่ไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำประเทศสหรัฐอเมริกาสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อเลยนะครับคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายระดับประเทศแล้วก็จะกระทบต่อนโยบายกฎระเบียบเมื่อสักครู่นี้ที่ผมไล่เรียงให้ฟังนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังต้องไปติดตามกันเพราะว่าในระยะยาวๆเนี่ยทางฝั่งของบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยนะครับตามปกติแล้วเขาจะพัฒนาไปไกลมากๆมันเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกเลยครับที่กฎระเบียบตามไม่ทันนะคือบริษัทเทคโนโลยีเขาก็เก่งเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องมีกฎหมายตามมาซึ่งส่วนใหญ่ตามไม่ทันนั่นก็แปลว่าทางด้านของบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยผลประกอบการเขาอาจจะเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วกฎระเบียบถึงอาจจะมีผลบังคับใช้งั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้คือการลงทุนระยะยาวๆนะครับคือปรับ mindset ในการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เป็นการลงทุนระยะยาวๆก็จะเป็นการหลีกเลี่ยงในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่จะเข้ามากระทบในระยะสั้นอย่างที่ว่านะครับ Alright let me turn to Kun Ben Bay from BlackRock so there is another factor another big issue for example like the increasing intention between the China and also the US for example like the ban of the ZTE or Huawei and including the latest one would be the SMIC the chip maker, the largest chip maker in the China, right? So how would these factors would affect the industry overall? Yeah, sure. This is a very imminent issue in our view. We believe that the decoupling of the technology sector will continue in the remainder of 2020 and beyond. The imposition of tariff and banning Huawei has motivated China actually to seek itself reliance in technology and intellectual property by itself. Simultaneously, on the other hand, we believe that the COVID-19 lockdown measures in China in the beginning of the year has actually triggered many US companies. They realize they may over-reliance on the supply of China and actually accelerated the trend that they already exist, but actually accelerated that trend to move some of the supply chains out of China to avoid tariff and the future potential disruptions. So overall, we expect that this China-US decoupling theme actually will continue and solidify until we see two distinct supply chains in the future. One may be China technology-centric, the other one may be US tech-centric. Overall, there will be two camps of technology. Chinese technology is not actually constitute a very large portion of US companies' revenue to a large extent, but however, the loss of China is still a negative for US companies in our view, as that actually is a major growth driver. So actually, some of the US companies may lose some of the market share in the near-term future. But in our view, we do not see this decoupling necessarily a bad thing for tech investment, because we believe both supply chain, like China one and the US one, will have their own market. Given possibly less competition in this kind of scenario, then actually a lot of local tech players may have a larger room to grow compared to the past. So we can see actually a lot of Chinese tech companies are coming up and putting a lot of money into the R&D and hope to take market share from their American competitors. So from the chart here, you can see China has been the #1 R&D spender now and overtaking the position from the US. So in our view, active investment strategy is actually very important in this kind of scenario to pick the potential beneficiaries of this decoupling world and avoid companies that may lose market share.
Tech demand will still grow, there's no doubt, but just investors need to capture those growing ones with gaining market share, in our view. โอเคนะครับสำหรับทางด้านของคุณเบนจาก BlackRock นะครับก็พูดถึงประเด็นเรื่องของความตึงเครียดระหว่างทางฝั่งของจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาที่เราจะเห็นข่าวมาโดยตลอดนะครับว่าเขาจะหึ่มใส่กันแล้วก็จะมีผลอยู่เหมือนกันนะครับต่อในเชิงของ sentiment แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในเรื่องของ decoupling นะครับหรือว่าในเรื่องของความขัดแย้งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะมีอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นกันมานะครับแต่คำถามก็คือมันมีผลต่อการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีจริงหรือไม่นะครับในช่วงที่ผ่านมาถามว่าผลกระทบมีไหมมีบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นพอเขามีความขัดแย้งกันทางด้านของนักลงทุนหรือแม้กระทั่งบรรดาผู้ประกอบการเขาก็ต้องเล็งแล้วนะครับว่าถ้าสมมติว่ายังมีฐานการผลิตหรือว่ามีบริษัทอยู่ในประเทศจีนมันเป็นความเสี่ยงหรือเปล่านะครับหรือว่าทางเลือกก็คือโยกย้ายฐานการลงทุนไปลงทุนประเทศอื่นดีไหมถามว่าเป็นความเสี่ยงจริงหรือเปล่าในมุมนี้ก็คงจะเป็นนะครับแล้วก็เริ่มเห็นการโยกย้ายเม็ดเงินการลงทุนอันนี้เราเห็นบ้างแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับสิ่งที่ถือว่าเป็นเสน่ห์มากๆของกลุ่มเทคโนโลยีก็คือว่ากลุ่มเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยนะครับเขามีการพัฒนาแล้วมีตลาดในตัวของเขาเองนะครับเช่นทางด้านของบริษัทเทคโนโลยีจีนเนี่ยนะครับเขาก็มีตลาดของเขาแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเอกชนจีนเนี่ยนะครับมีหน้าใหม่ๆเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็มีในเรื่องของตลาดที่อยู่ในประเทศจีนของเขาเนี่ยก็ถือว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเหตุผลที่สำคัญเป็นเพราะเขาใส่ใจเรื่องของ R&D หรือว่าการวิจัยและพัฒนาซึ่งล่าสุดถ้าว่าดูการเมื่อสักครู่นี้จะเห็นนะครับว่าตัวเม็ดเงินที่ทางฝั่งของจีนเนี่ยนะครับใส่เข้าไปในเรื่องของตัว R&D นะครับพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นกราฟที่ชันมากๆเลยนะครับและในปีนี้ปี 2020 ก็จะเป็นปีที่เม็ดเงิน R&D ของจีนเนี่ยนะครับแซงหน้าประเทศสหรัฐอเมริกา R&D วันนี้มันแปลว่าอะไรครับพอใส่เม็ดเงินในวันนี้อนาคตผลิตภัณฑ์นวัตกรรมก็คงจะผลิดอกออกผลออกมาเยอะแยะมากมายตรงนี้แหละครับที่ทำให้โอกาสในการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยียังคงมีอยู่นะครับทีนี้คงต้องกลับมาถามทางด้านของพี่เลี้ยงคุณเกียรติศักดิ์กันนะครับว่าพอเราเห็นละเมื่อสักครู่นี้เราเห็นว่าจุดเด่นพื้นฐานดีอัตราการเติบโตสูงนะครับแล้วคำถามคือ valuationเป็นคำถามสุดจะคลาสสิกเลยเป็นอย่างไรกันบ้างมันรับรู้ข่าวทั้งข่าวมุมบวกแล้วก็ข่าวมุมร้ายๆที่มันเกิดขึ้นไปหมดแล้วหรือยัง valuation แพงไปแล้วหรือยังครับช่วงนี้เนี่ยเวลาขายเทคเนี่ยเขาจะไม่ถามหรอกว่าดียังไงรู้แล้วว่าดีนะแต่ประเด็นว่าแพงไปหรือเปล่าซื้อได้เลยไหมอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เป็นประเด็นมากที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเรื่องของ valuation เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันให้ละเอียดเลยนะ บับเบิ้ลหรือยังแพงไปไหมซื้อได้เลยไหมนะครับเดี๋ยวผมขอสไลด์นะครับก็สำหรับขอย้อนกลับไป1สไลด์นะครับโอเคถ้าถามว่าบับเบิ้ลไหมเนี่ยอันนี้ตอบง่ายสุดเลยนะครับยังไม่บับเบิ้ลแล้วก็ห่างไกลนะยังห่างไกลจากคำว่าบับเบิ้ลเยอะมากคือถ้าเราเห็นจากเรื่องของระดับราคาของกลุ่มเทคที่เห็นมันขึ้นมาเยอะมากๆเนี่ยนะฮะแต่ว่า earning มันก็โตตามนะเพราะฉะนั้นเนี่ย valuation มันก็ยังไม่ได้ถึงระดับที่เป็นบับเบิ้ลนะครับอันนี้ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือตัว PE ratio นะครับของหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยถ้าดูในแง่ของรายเซกเตอร์คือบางตัวมันอาจจะมีแพงเป็นตัวไปนะแต่ว่าถ้าไปดูตามเป็นที่มันเป็นเซกเตอร์เนี่ยมันยังค่อนข้างโอเคมากๆนะครับอันนี้ถ้าเราไปเทียบกับไอ้ช่วง .com bubble เนี่ยอันนั้นนะ PE ขึ้นไป80ได้นะครับณปัจจุบันมันก็20กว่าไปปลายเกือบ30เท่านะฮะมันก็อาจจะสูงนิดนึงนะแต่ว่ามันห่างจากบับเบิลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้ก็มาอีกคำถามหนึ่งนะถ้าไม่บับเบิลเนี่ยแต่มันแพงไปแล้วหรือเปล่านะครับถ้าเราไปดูภาพนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น PE ratio ของกลุ่มเทคแล้วก็ตลาดหุ้นโลกกลุ่มเทคเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะถ้าเราดูเฉพาะ PE ratio ของกลุ่มเทคเนี่ยถ้าเราดูแต่เส้นสีดำเราบอกโอ้แพงนะขึ้นไป20ไปปลายแล้วจะเกือบ30เท่านะครับแต่ว่าก็มีข่าวดีเนาะเพราะว่า2วันนี้ลงมาสัก 6-7% นะช่วยได้นิดนึงนะครับแต่คราวนี้เองเนี่ยถ้าเราบอกว่าถ้าเราดูแต่ PE ratio ของกลุ่มเทคมันก็ไม่แฟร์นะครับเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยมันก็แพงเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูสีเหลืองประกอบไปด้วยสีเหลืองก็คือตลาดหุ้นโลกโดยรวมนะจะเห็นได้ว่ามันก็ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะมันก็คือแพงทั้งคู่นั่นแหละนะครับแต่คราวนี้ผมเพื่อเปรียบเทียบให้ง่ายผมก็เอาสีดำหารสีเหลืองไปเลยคือเอา forward PE ratio ของ Tech เนี่ยหารด้วยตลาดหุ้นโลกไปเลยเพื่อที่จะดูว่ามันมีพรีเมียมมากขนาดไหนนะครับภาพนี้ดูแบบนี้นะครับก็คือ
ภาพนี้เนี่ยจะเป็นภาพที่ฉายว่ากลุ่มเทคเนี่ยมันแพงกว่ากลุ่มตลาดหุ้นโลกเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากรูปเนี่ยเราเห็นย้อนหลังกลับไปประมาณ5 ปีมันเริ่มที่1ถ้า1เนี่ยคือแสดงว่าราคาเท่ากันนะมันไม่มีพรีเมียมแต่ว่าพรีเมียมมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตามผลประกอบการที่เราดูไปตั้งแต่สไลด์แรกแล้วว่ามันดีมากใช่ไหมครับมันก็เคยไปสูงสุดเนี่ยประมาณ 1.4 ก็คือแพงกว่า 40% นะครับหมายถึงว่าราคาของหุ้นกลุ่มเทคแพงกว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ย 40% ด้วยกันนะครับณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 25นะครับอันนี้เนี่ยปัจจุบันนี่คือของผมนี่คือปลายเดือนสิงหาเนาะถ้าวันนี้ก็อาจจะถูกลงไปกว่านี้นิดหนึ่งละนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางค่อนมาทางสูงนิดหนึ่งนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงมันก็ไม่ได้ถึงกับสูงมากขนาดซื้อไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือต้องบอกว่าต้องเป็นราคาที่เรายอมจ่ายแล้วกันนะเพราะว่าในภาพที่ผลประกอบการยังดียังสามารถเติบโตได้เนี่ยคนก็แย่งของดีกันนะครับก็ถือว่าเป็นพรีเมียมที่เราจ่ายไปนะครับแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทางท่านนักลงทุนเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับว่าเวลากลุ่มเทคเนี่ยมันตกไม่นานนะครับเพราะว่าคนเนี่ยมองไปที่ภาพของระยะกลางหรือระยะยาวมากกว่านะครับภาพนี้เนี่ยคือราคาหุ้นของตัว Facebook นะครับ Facebook เองเนี่ยเจอข่าวร้ายมากๆซึ่งอันนี้กระทบกับผลประกอบการเลยนะก็คือช่วงประมาณกลางปีเนี่ยก็คือถูกแบนนะUnilever เนี่ยออกมาออกมาแบนโฆษณานะว่าจะไม่โฆษณาจนถึงสิ้นปีแล้วหลังจากนั้นก็มีหลายๆเจ้าเนี่ยบอกว่าไม่โฆษณาด้วยวันนั้นเนี่ยคืนนั้นเนี่ยนะลูกศรวงไว้ Facebook ตกไป 6% วันเดียวซึ่งจริงๆมันเป็นข่าวร้ายจริงนะมันกระทบกับผลประกอบการจริงแต่ปรากฏว่าตกไม่กี่วันนึงฮะคนพร้อมใจกลับเข้ามาซื้ออาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้นะที่อยากจะซื้ออยู่แล้วเนี่ยกลับมาซื้อนะฮะแล้วก็ราคาก็ไปเลยฮะตกแป๊บเดียวแล้วก็พุ่งแล้วก็กลับไปนิวไฮแบบเร็วมากเลยนะครับภาพนี้สะท้อนอะไรเดี๋ยวจะไปพูดถึงกลุ่มเทคโดยรวมนะแสดงว่านักลงทุนไม่ได้มองในเรื่องของภาพระยะสั้นทั้งที่จริงๆข่าวนี้เป็นข่าวร้ายที่กระทบระยะสั้นนะแต่สุดท้ายนะฮะถ้าคนยังเล่น Facebook กันอยู่นะฮะเรายังเล่น Facebook กันอยู่นะครับสุดท้ายโฆษณาก็กลับมาอยู่ดีนะผมเชื่อว่าเจ้าที่ไม่โฆษณาเข้าไปเนี่ยสุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ดีเพราะว่ายอดวิวมันได้นะครับมันจะตกหรือว่าหุ้นนี้มันจะไม่มีใครสนใจก็ต่อเมื่อมันมีแพลตฟอร์มอื่นเราเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นกันแล้วนะฮะมันก็ถ้าถึงวันนั้นจริงเนี่ยไม่มีคนดูเนี่ยอย่างนั้นแหละนะมันก็จะทำให้หุ้นอาจจะเปลี่ยนเป็นขาลงนะแต่ว่าถ้าทุกอย่างยังดีอยู่นะอาจจะมีอะไรกระทบในระยะสั้นมีคนพร้อมจะขายเนี่ยมันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะซื้อเข้ามานะครับซึ่งผมก็จะโยงมาที่รูปนี้นะครับเราบอกว่าราคาอาจจะอยู่ในระดับปานกลางนิดนึงนะครับราคาพรีเมียมที่เราเทียบกับตลาดทั่วโลกเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยแต่หุ้นมันก็ขึ้นมาเยอะมากนะฮะนักลงทุนก็จะถามว่าแล้วซื้อเลยไหมเนี่ยวันเนี้ยฟันธงมาให้หน่อยซื้อเลยไหมนะครับหรือว่ารอให้มันตกก่อนเพราะมันค่อนข้างสูงนะครับผมภาพที่ท่านเห็นเนี่ยอันนี้คืออินเด็กซ์ของตัว global tech ในรอบ5ปีที่ผ่านมานะครับถ้าถามว่าเราบอกเรารอให้มันตกก่อนแล้วเราค่อยซื้อนะครับปรากฏว่าเชื่อไหมฮะว่าในรอบ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการตกที่ significant ก็คือเกิน 10% เนี่ยนะ3 ครั้งเท่านั้นเองในรอบ5ปีนะที่ผมขีดเอาไว้3เส้นนะที่เป็นสีแดงสีเขียวสีน้ำตาลเกิดปีละครั้งฮะ18 19แล้วก็20ปีนี้ไม่รู้จะเกิด2ครั้งหรือเปล่านะแต่ว่าผลที่เราเห็นก็คือว่านานๆเนี่ยมันจะตกทีหนึ่งแล้วมันตกเนี่ยมันก็อาจจะแค่ 10% หรือ10 กว่า%นะครับแล้วปรากฏว่าแต่ละรอบที่มันรีบาวกลับขึ้นไปเนี่ยมันเร็วและแรงมากนะมันใช้เวลาในการรีคอเวอร์เนี่ยเร็วมากนะแล้วก็ทำนิวไฮได้ทุกครั้งคล้ายๆกับกรณีของหุ้น Facebook นะครับมันแสดงว่าถ้าพื้นฐานมันยังดีอยู่มันอาจจะตกมาจากเรื่องของ valuation คล้ายๆกับที่มันตกมาในปลายสัปดาห์ที่แล้วนะหลักๆก็คือเรื่องของ valuation นะครับมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่พร้อมเข้ามาซื้อนะครับคราวนี้เราบอกถ้าเราบอกว่าเราซื้อเลยเราเชื่อคุณเกียรติศักดิ์เราบอกเราซื้อเลยนะครับปรากฏว่าเราโชคร้ายมากฮะไอ้ที่มันไม่เคยตกเลยมันตกทันทีเลยนะดอยทันทีเลยคือพอมาซื้อปุ๊บเนี่ยมันเป็นไอ้ยอดดอยแต่ละคือนานๆตกทีนะแต่พอเราซื้อปุ๊บมันตกเลยเราโชคร้ายมาก
แต่ผมจะบอกว่าถึงกระนั้นก็ตามนะฮะเราอาจจะเข้าไปผิดจังหวะแต่สุดท้ายท่านก็กำไรเพราะว่าเราถือให้นานขึ้นนะสุดท้ายเนี่ยมันก็จะรีคอเวอร์กลับมาแล้วทำนิวไฮได้นะทุกครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเขียนมาเป็นซีนาริโอแบบนี้ให้ท่านดูนะครับนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยเราต้องเชื่อก่อนนะว่ามันคือเมกะอัพเทรนด์นะหมายความว่ากลุ่มเทคเนี่ยมันยังสามารถเติบโตยังไปได้ต่อนะเราต้องเชื่อซีนาริโอนี้ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็เชื่อแบบนี้นะครับว่ามันคงยังไปได้ต่อแหละนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีคอลเลกชันบ้างนะเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบวันนี้เราบอกเราซื้อเลยเราเชื่อในมีเดียมเทอมลองเทอมนะวันนี้กรณีแรกเราบอกเราซื้อเลยนะครับปรากฏว่าตลาดขึ้นต่อเรากำไรทุกคนอันนี้ก็แฮปปี้ไปนะครับต่อมาฮะเราบอกว่าเราซื้อปุ๊บแล้วมันตกปั๊บมันจะคล้ายๆกับเคสเมื่อสักครู่นี้ที่ผมอธิบายไปนะฮะคือท่านอาจจะเสียเวลานานขึ้นนะฮะก็เหมือนกับลดลงไปรับเพื่อนนิดนึงนะไปรับเพื่อนแล้วก็ขึ้นมาใหม่สุดท้ายก็กำไรแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเลขที่ใหญ่ที่สุดถูกไหมฮะอาจจะไม่ใช่เป็นเลขที่ใหญ่ที่สุดอาจจะเสียเวลานานขึ้นแต่ว่าอันเนี้ยก็ยังกำไรในกรณีที่เราโชคร้ายด้วยนะกรณีที่เราผิดพลาดแต่ว่าถ้ากรณีที่มันตลาดไปต่อคุณก็กำไรเลยนะอันนี้คือกรณีที่เราซื้อเลยขับกับอีกกรณีหนึ่งแล้วบอกรอซื้อได้ไหมมันสูงรอซื้อก่อนนะครับก็ปรากฏว่าถ้าเรารอซื้อแล้วตลาดมันไม่ลงคุณพลาดเทรนใหญ่ไปเลยตกรถทันทีคุณพลาดเทรนใหญ่ถ้ากลับไปดูสไลด์แรกอะเราจะเห็นว่านี่มันคือเทรนใหญ่ของตลาดหุ้นโลกนะครับว่ามันเป็นตัวที่ drive การเติบโตจริงๆนะครับกับอีกกรณีหนึ่งเราบอกรอซื้อแล้วมันตกนะอาจจะคล้ายๆกรณีวันนี้ก็ได้นะครับก็อันนี้มันถือว่าเป็นการซื้อที่ perfect ละถือว่าเป็นในอุดมคติแล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากซื้อแบบนี้แต่จะมีกี่คนที่ซื้อได้นะครับคือ1คุณอาจจะบอกว่ารอให้มันตก 15%มันอาจจะตกมาแค่ 10% ก็ได้แล้วมันขึ้นต่ออย่างนี้เราก็ไม่ได้ของหรือว่าถ้าตกมาแล้ววันที่ถึง 15% ไม่กล้าซื้อรออีกนิดนึงนะมันรู้สึกมันน่ากลัวแล้วมันกลับขึ้นไปเลยคุณก็ไม่ได้ของนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่รอเนี่ยนะก็อาจจะต้องเหมือนกับใช้ทัมมิ่งหน่อยนะลงมาแล้วก็ต้องกล้าซื้อจริงๆกล้าตัดสินใจจริงๆนะครับในรอบนี้นะก็ถือว่าเป็นทัมมิ่งที่ดีมากเลยนะคือผมชอบมากเลยก็คือพฤหัสศุกร์เนี่ยตกมาสักประมาณเกือบ 6% ได้ศุกร์กับจันทร์ใช่ไหมตกมาประมาณสัก 6-7% ได้นะครับผมว่ามันก็เริ่มพอไหวแล้วแหละนะครับเพราะว่าผมว่า 10% ก็อาจจะต้องมีซื้อหรือว่ามีโพซิชันไปแล้วสำหรับคนที่อยากจะมีนะครับเพราะผมว่าเขาก็ต่อมาให้ราคามันก็คงได้ประมาณนี้แหละนะครับคือตราบใดถ้าของยังดีอยู่ราคามันก็ลงมาไม่เยอะนะครับไอ้ถ้ามันลงมาเยอะมากๆจริงไอ้นั่นแสดงว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับก็อันนี้ก็จะพูดในเรื่องของตัวภาพของ valuation นะครับซึ่งคิดว่าคงเป็นคำถามที่ถามมากที่สุดใช่ครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามเรื่องของฟองสบู่นะครับก็ยังไม่แตกนะถามว่าแพงไปไหมมันก็อาจจะมีบางช่วงที่แพงนะแต่มันมี earningsที่ถือว่ามาซัพพอร์ตที่สนับสนุนนะครับว่าทำไมมันถึงเทรดพรีเมียมเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่มอื่นใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วบางช่วงตอนมันอาจจะเหมือนกับตกกระจายบ้างมีแรงเทขายลงมาบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะจริงๆแล้วเพราะว่าราคาที่มันขึ้นไปสูงๆเนี่ยนะครับสุดท้ายมันต้องถอยลงมาบ้างนะครับแต่ถ้าถอยลงมาแล้วเราคิดว่าปัจจัยพื้นฐานยังดีอยู่นั่นอาจจะเป็นโอกาสของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ได้นะครับแต่ว่าในมุมมองของทั้ง2ท่านผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนะครับที่วันนี้ไลฟ์กันมาแบบสดๆกันตอนนี้เนี่ยนะครับจะมีความเห็นกันว่าอย่างไร opportunities อะไรที่เขามองเห็นกันนะครับก็คงต้องมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ Let me turn to คุณ Nick so what do you see the opportunities right now Sure I mean the first point here on slide 13 that I want to make is just to say that the long-term opportunity here for tech investors remains incredibly attractive. We know that economic growth models evolve over many decades, sometimes over centuries, not just a few quarters. And really, we are just a few decades into a digital revolution, the shift of that economic growth model from industrialization to digitization. So there's a very long growth opportunity ahead here for technology investors.
Would you like to translate that on page 13 before we change Okay, to sure. page 14? alright นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตแปลสั้นๆตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือทางด้านของคุณนิกเองก็มองนะครับว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลง transform นะครับการพลิกโฉมไม่ว่าจะเป็นจากอุตสาหกรรมนะครับภาคอุตสาหกรรมก่อนหน้านี้ก็ถือว่ารุ่งเรืองมากใช่ไหมครับภาคการผลิตต่างๆนะครับแต่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่ยุคของดิจิทัลซึ่งคำว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ไตรมาสนะครับไม่ใช่ว่า 2-3 ไตรมาสปุ๊บเราคาดหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีไม่ใช่นะครับการเปลี่ยนแปลงอาจจะใช้เวลาหลาย10 ปีอาจจะใช้เวลาเป็นระดับศตวรรษเลยก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็น long process มันใช้เวลาที่นานมากๆนะครับเราก็จะเริ่มเห็นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เป็นดิจิทัลทั้งหมดเลยแม้กระทั่งชีวิตประจำวันของพวกเราด้วยนะครับ so please go on And then on slide 14, we really like software companies. There's a very famous quote from a tech entrepreneur called Mark Andreessen, which says that software is eating the world. And that's happening because the cloud is enabling software as a service, cloud-based software to replace on-premise technology. And software as a service it's lower cost, it provides more choice. And what we are seeing is that many of these companies have 30, 40, 50% top line growth, revenue growth ahead of them for another few years. So we have about 40% of our portfolio today invested in software companies. ครับสำหรับคำถามก็คือว่าทางด้านของคุณนิกเองเนี่ยชื่นชอบอะไรบ้างนะครับโอกาสมีแน่นอนเดี๋ยวยกตัวอย่างค่อยๆไปทีละธีมนะครับสำหรับธีมที่ทางด้านของคุณนิกเองชอบนะครับยกตัวอย่างเช่นซอฟต์แวร์แล้วก็มีการโค้ดคำพูดนะครับของผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเขาบอกว่า software is eating the world นะครับคือซอฟต์แวร์มันกำลังกลืนกินธุรกิจหลากหลายธุรกิจเลยความหมายคืออะไรครับในระยะหลังๆเราจะได้ยินมาโดยตลอดนะครับว่าธุรกิจนี้ก็ใช้คลาวด์ธุรกิจนี้ก็ใช้คลาวด์ธุรกิจนู่นก็ใช้คลาวด์คลาวด์มันอยู่เบื้องหลังนะครับของแทบจะทุกธุรกิจเลยนะครับหรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนะครับที่กำลังเติบโตอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหลังมันก็คือซอฟต์แวร์เบื้องหลังมันก็คือเรื่องของคลาวด์นั่นเองนะครับและถ้าว่าไปดูบริษัทที่เกี่ยวข้องจะเห็นว่าทางฝั่งของรายได้เติบโตก้าวกระโดดมากๆครับเป็นตัวเลข2หลักมาโดยตลอด 30% บ้าง 40% บ้าง 50% บ้างเติบโตไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิด business model ใหม่ที่เขาเรียกว่า software as a service นะครับอันนี้ยกตัวอย่างแบบสั้นๆแล้วกันนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการใช้ซอฟต์แวร์แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนนะครับรายเดือนอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับต้นทุนถูกมากๆถ้าเป็นมุมของพวกเราอาจจะเคยใช้นะอาจจะจ่ายตังค์เพียงแค่หลัก100 บาทแล้วก็มีโอกาสได้ใช้บริการต่างๆของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกแล้วใช่ไหมครับในมุมของผู้ประกอบการเขาก็บอกว่าใช้ไอ้พวกซอฟต์แวร์พวกนี้นะครับ as a service เนี่ยที่จ่ายเป็นค่าบริการรายเดือนแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าทางฝั่งของค่าบริการมันอาจจะดูเล็กน้อยก็จริงแต่สิ่งที่เขาได้รับมันเป็นประโยชน์มหาศาลในการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นในมุมของผู้ประกอบการที่ให้บริการด้านซอฟต์แวร์ประเภทนี้เนี่ยมีโอกาสเติบโตศักยภาพในการเติบโตมหาศาลมากๆครับ please Internet companies. So we've always appreciated on the following on slide 15. We have always appreciated the global scale, the reach, the network effects of the mega cap internet companies. And what we have seen with COVID is that COVID has accelerated the adoption of many of their services, whether that is a communication service or whether it is e-commerce. And so, for example, on the right-hand side of the slide here, we show that we have seen 10 years worth of growth in e-commerce adoption in the US in the space of time in about 10 weeks. So in 10 weeks in early 2020, we jumped ahead in time 10 years in terms of the adoption of e-commerce. Many of these companies, Amazon, Alibaba, Facebook, are already incredibly large companies, but we think they remain very well positioned for future growth. And we have about 30% of the portfolio here. ครับสำหรับอีกหนึ่งประเภทธุรกิจที่ทางด้านของคุณนิกเองชื่นชอบนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับพวกอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มนะครับก็ถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 30% นะครับไอ้ทางฝั่งของซอฟต์แวร์เมื่อสักครู่นี้ถือประมาณสัก 40% นะครับซึ่งถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความสวยงามในเรื่องของการใช้งานอัตราการเติบโตก้าวกระโดดมากๆยกตัวอย่างเช่นปีนี้ครับเราเจอวิกฤตโควิด -19 ใช่ไหมครับถ้าว่าย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารข้อมูลอย่างเช่นตอนนี้แหละครับที่เรารับ
ชมแบบไลฟ์แบบสดๆณตอนนี้เองก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารแล้วก็ใช้มากขึ้นพฤติกรรมของคนเปลี่ยนนะครับในมุมของผู้ประกอบการเองก็เติบโตใช่ไหมครับในเรื่องของผลประกอบการในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการค้าขายทางออนไลน์เราจะเห็นนะครับว่าอัตราการเติบโตสวยงามมากๆจริงครับถ้าย้อนกลับไปดูสถิติในช่วง10 ปีที่ผ่านมาอัตราการเติบโตก็อาจจะเป็นตัวเลข2หลักเลยครับอาจจะขึ้นมาเป็น10กว่า%บ้างนะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงปี2019อาจจะขึ้นมาสัก16%แต่ปีนี้เป็นไงครับระยะเวลาเพียงแค่10สัปดาห์นี่ไม่ถึง3เดือนเลยนะครับปรากฏว่าอัตราการเติบโตพุ่งแบบเติบโตอย่างก้าวกระโดด 26% เลยทีเดียวฉะนั้นสิ่งที่เขาพยายามจะชี้ให้เห็นก็คือว่าอัตราการเติบโตนะครับมันเติบโตสูงเมื่อเปรียบเทียบกับในช่วง10 ปีที่ผ่านมาแต่ใช้เวลาเพียงแค่10สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับก็เป็นผลมาจากพฤติกรรมของผู้บริโภคนั่นแหละครับที่มีการเปลี่ยนแปลงกันไปแล้วมันก็สะท้อนไปยังผลประกอบการของบริษัทยักษ์ใหญ่มากมายครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Amazon Alibaba หรือแม้กระทั่ง Facebook เป็นต้นนั่นเองนะครับมันก็เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า Network Effect นั่นเองนะครับเปรียบเสมือนกับการที่ทางด้านของแขกผู้มีเกียรติบางท่านนะครับอาจจะใช้เช่น Facebookอีกท่านหนึ่งพอเห็นปุ๊บก็ใช้บ้างนะครับอันนี้มันเป็นเน็ตเวิร์กนะครับพอใช้กันไปเยอะๆเนี่ยนะครับในเรื่องของผลประกอบการของเขาก็จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้คือความสวยงามของธุรกิจประเภทนี้แล้วก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงชอบลงทุนในเซกเตอร์แบบนี้ครับ so please And lastly from me here on slide 16 semiconductors. So semiconductors are the engine that is powering this digital revolution. And if you are sitting in your office, if you're sitting at home, and you look at everything that is surrounding you, you will realize how much semiconductor content is embedded in so many of those items. And that's going to grow and continue to grow over time because we need more chips and we need more powerful chips. So we have about 20% of the portfolio in semiconductor stocks. And actually, this is where we've been adding most in the portfolio recently. There's been some weakness in price in this area, and that's given us an opportunity to add more to these stocks. ครับอันนี้เป็นกลุ่มที่3นะครับที่ทางด้านของคุณนิกเองก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็เก็บสะสมหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในพอร์ตประมาณสัก 20% ก็คือกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์คือจะเห็นนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของพวกเรามองไปดูรอบๆข้างของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือแม้กระทั่งตอนนี้รถใช่ไหมครับรถก็เริ่มมาละรถมีความอัจฉริยะเพิ่มมากขึ้นเบื้องหลังของมันนะครับก็จะเป็นเรื่องของพวกเซมิคอนดักเตอร์พวกนี้แหละครับเปรียบเสมือนกับสมองกลนะครับคือมันจะต้องฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆและยิ่งเรามีในเรื่องของอุปกรณ์เหล่านี้ออกมามากเท่าไหร่นะครับความ powerful นะครับของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเราต้องการอะไรที่มันฉลาดมากขึ้นประมวลผลเร็วมากขึ้นนั่นแหละครับคือเหตุผลนะครับว่ากลุ่มนี้ถึงมีความน่าสนใจเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับณเวลานี้ทางฝั่งของ T Rowe Price นะครับชื่นชอบอยู่3กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มซอฟต์แวร์นะครับทางด้านของกลุ่มอินเทอร์เน็ตแล้วก็ล่าสุดก็คือเซมิคอนดักเตอร์ทีนี้มาถามทางฝั่งของ BlackRock กันบ้างว่าเขาชอบกลุ่มไหนอย่างไรนะครับ Let me turn to คุณเบน alright so what do you see the opportunities right now for BlackRock Sure. We see many opportunities in the technology space, Right. and actually many such opportunities are in the big tech SIMs. To qualify as a SIM, we believe this must be a trend that is actually with both certainty and sustainability. We should have high conviction that this trend will last, for example, a couple of years and be impactful, say disruptive to existing industries or change of human being behaviors.We like to capture such thematic opportunities in our portfolio. The themes we are focusing now include 5G, cloud computing, Internet of Things, electric and autonomous vehicles, and artificial intelligence. After having the theme, we will do a bottom-up research to find our beneficiaries of those themes in our 6 subsector of technology defined by ourselves. For example, the hardware, semiconductors, software, internet, services, games, and the data centers.ครับสำหรับภาพนี้นะครับก็จะชี้เห็นนะครับถึงโอกาสธีมในการลงทุนของทางฝั่งของ BlackRock นะครับเขามองคล้ายๆกันบ้างบางส่วนนะครับคล้ายกับทางฝั่งของ T Rowe Price นะครับโดยยกตัวอย่างนะครับวิธีในการที่จะมองหาธีมในการลงทุนของ BlackRock นะครับอย่างแรกจะต้องเป็นโอกาสในการลงทุนระยะอาจจะยาวๆหน่อยนะครับในขณะเดียวกันนะสำหรับ
กลุ่มเหล่านี้นะครับจะเข้าไป disrupt ธุรกิจอื่นๆนะครับเขาก็จะสนใจละหรือธุรกิจเหล่านี้บริการของธุรกิจเหล่านี้นั้นมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคได้จริงนะครับเขาก็จะสนใจละทีนี้โดยภาพใหญ่ๆเนี่ยนะครับถามว่าเขาสนใจธีมอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น 5G ในบ้านเราก็กำลังจะมี 5G ใช่ไหมครับนั่นคือข้อที่1นะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Internet of Things พอมี 5G แล้วความเร็วของอินเทอร์เน็ตก็เร็วเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆมันก็จะมีการเชื่อมต่อกันเพิ่มมากขึ้น Internet of Things ยังไงก็มาไม่ใช่แค่นี้ครับกลุ่ม Cloud ก็จะติดตามแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเราใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเราใช้เรื่องของบริการต่างๆคนที่อยู่เบื้องหลังจริงก็คือทางฝั่งของ Cloud นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับกลุ่มอื่นๆยกตัวอย่างเช่นรถครับรถก็จะมีทั้ง autonomous นะครับหรือแม้กระทั่งตัวที่รถไร้คนขับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือแม้กระทั่ง AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับมันก็มีการเติบโตค่อนข้างจะสูงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่พอมองเห็นในภาพใหญ่ๆแล้วเขาก็มีการแบ่งซอยย่อยลงไปอีก6เซกเตอร์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวฮาร์ดแวร์เซมิคอนดักเตอร์ซอฟต์แวร์อินเทอร์เน็ตเซอร์วิสเซสรวมไปถึงทางฝั่งของเกมเห็นไหมครับมันก็จะมีบางส่วนที่คล้ายๆกับทางฝั่งของ T-Row Price บ้างแล้วก็บางส่วนที่อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่สไตล์ของเจ้านี้ครับพอเขาเห็นภาพใหญ่ๆแล้วว่าเขาสนใจในกลุ่มไหนหรือว่าเซกเตอร์ไหนครับเขาจะใช้ strategy หรือว่ากลยุทธ์ในการค้นหาหุ้นในรูปแบบ bottom up ครับคือเข้าไปดูเลยครับว่าบริษัทไหนที่เข้าธีมแล้วก็รู้สึกว่านี่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะมีโอกาสแล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตสูงนะหลังจากนั้นก็ค่อยไปค้นหาโอกาสในการลงทุนนี่คือสไตล์ของเขาครับ please Sure. On next slide, we actually elaborate one of our key themes we are like now, with actually over 40% of our portfolio will be linked to the theme that is Internet of Things. So this actually may mean that more and more activities will be moving from offline to online, and this will apply to almost all industries. We have seen this trend a few years ago, actually way before the COVID-19 outbreak. But just the current pandemic actually accelerated this trend year to date. For example, e-commerce, we have some charts and data showing that more and more people using the e-commerce services. It is so convenient, especially for people staying at home due to lockdown policies in certain countries. And manufacturing actually, it looks like not that related to the Internet of Things. But given that if you have more technology, you actually more have the automation process, you have less people or labor involved in your manufacturing business, then actually you have a higher chance to restart your production as of now compared to those labor-intensive manufacturing bases. And for others like the healthcare, education, some examples now, even like in Hong Kong current moment, that actually all the students need to be asked to study at home. So all there will be online classes for the schools to provide the teaching to the students rather than they cannot go back to the school. I think that applies to many other cities in the world still. For healthcare, actually during the peak of COVID-19, a lot of countries, their hospitals have been taken to treat the COVID-19 patients. So actually, non-emergent services has been delayed or cancelled. So with online telemedicine, no matter very popular in the US and in China now, it is actually you can consult your online doctor, which actually is very important during this kind of unique or special period. We see actually the trend that people are really loving this kind of online doctor, and it's actually accumulating a very good user experience to a certain extent. Like for financials, now we are encouraged to use the contactless payment because that actually reduces the infection risk for COVID-19, and given a lot of financial banks branches have been closed down due to the virus, then actually the e-banking is getting more and more popular. So all these kind of examples are telling us that we are moving the activities to online, and a lot of opportunities behind that. For example, the content producers, the software producers for the internet, and those like the data cybersecurity companies, they actually provide a lot of services to the companies now involved in the cloud computing or online services, because they all need the data privacy security or the cybersecurity issue. So basically, we see a lot of opportunities from Internet of Things, this theme, and we actually hold over 40% our portfolio related to this theme. Yeah, please. ครับอันนี้เป็นธีมแรกนะครับที่ทางฝั่งของ BlackRock มาเจาะลึกให้เราฟังนะครับก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับนี้ต้องบอกว่าเป็นยุคที่
เขาเรียกอะไรรุ่งเรืองนะครับรุ่งเรืองของดิจิทัลอีโคโนมีเลยนะครับสำหรับตัวเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลนั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบ้านเราก็จะเห็นนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับดิจิทัลทั้งนั้นเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับสำหรับตัวเซกเตอร์นะครับที่ได้ประโยชน์นะครับกับในเรื่องของดิจิทัลอีโคโนมีมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นอย่างแรกนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของรีเทลอีคอมเมิร์ซมาเลยครับค้าปลีกออนไลน์เดี๋ยวนี้เราจิ้มไม่กี่ครั้งทางด้านของบรรดาผู้ประกอบการเขาก็มาส่งสินค้าที่บ้านเราแล้วใช่ไหมครับนั้นสะดวกสบายมากๆนอกเหนือจากนี้ manufacturing นะครับพวกโรงงานผลิตเองก็มีการใช้พวกดิจิทัลเหมือนกันนะเรื่องของการต่ออินเทอร์เน็ตนะครับทำให้กระบวนการผลิตอาจจะใช้คนน้อยลงมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นต้นทุนนะครับก็ถูกลงไปด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่นี้นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือพอเกิดวิกฤตโควิด -19 สิ่งที่ตามมาคือเราอาจจะไม่สามารถไปเรียนได้ที่โรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน้องๆนิสิตนักศึกษาโดยเฉพาะทางฝั่งฮ่องกงเมื่อกี้เขายกตัวอย่างฮ่องกงนะครับก็เรียนอยู่ที่บ้านนะเพราะฉะนั้นออนไลน์ education นะครับหรือว่าการเรียนออนไลน์ก็มานะครับทางด้านของ healthcare ด้านสุขภาพล่ะโรงพยาบาลนะครับในช่วงที่ผ่านมาเองก็ต้องรับมือกับโควิด -19 เพราะฉะนั้นในเรื่องของการนัดหมายอะไรต่างๆกับคุณหมอเนี่ยก็อาจจะต้องยกเลิกไปแล้วก็ใช้ช่องทางในการออนไลน์หรือว่า telemedicine ในการพูดคุยหรือว่าปรึกษากับคุณหมอเป็นต้นนะครับทางด้านของ financial หรือว่าสถาบันการเงินเองในช่วงที่ผ่านมานะครับก็พยายามที่จะใช้บริการเป็นลักษณะ contactless นะครับคืออาจจะไม่ต้องมาที่สาขาก็ได้เราจิ้มในโทรศัพท์มือถือของเราในแอปพลิเคชันก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะครับแล้วเขาบอกเขาชอบมากนะเขาถือประมาณสัก 40% ของพอร์ตโดยภาพรวมทั้งหมดด้วยนะครับมีโอกาสเติบโตสูงมากครับ so please go on Sure. On the next slide, we show one of our other themes that is electric vehicles and autonomous vehicles and related semiconductors. We really love this theme because we believe that's going to be a trend happening in the auto vehicles industry. Given that the percentage of the market share of the EV versus all the traditional vehicles is still relatively small, so we regard this actually going to be an upcoming trend and still emerging technology. We like this theme much more beyond the car makers of the EV. Actually, we look beyond the supply chains of all the different technology components of the electric vehicles and autonomous vehicles. To actually, we highlight that there are three key categories of the technology involved, like the CPU and the GPUs, the power, like the batteries, and also the sensors. So actually, a lot of high-tech components are involved to produce one very good electric and autonomous vehicles. And we see actually quite good market share gaining for those kind of high-tech companies in this kind of components producing process. This is actually one thing we like. Please. ครับสำหรับธีมถัดมานะครับสิ่งที่น่าจะมาเมื่อสักครู่นี้สวยงามมากนะครับรถยนต์เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับก็จะเกี่ยวข้องกับทั้ง EV คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็รถยนต์ไร้คนขับนั่นเองนะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่าอุตสาหกรรมนี้นะครับเติบโตสูงเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้สัดส่วนยอดขายอาจจะดูเหมือนน้อยนะครับแต่ว่าศักยภาพในการเติบโตน่าจะมาแน่ๆนะครับแล้วเทรนด์นี้นะครับน่าจะยืนยาวด้วยสิ่งที่สำคัญครับอุตสาหกรรมนี้เกี่ยวข้องกับบริษัทเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่บริษัทเซนเซอร์แบตเตอรี่เซมิคอนดักเตอร์อะไรต่างๆคือมันเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็มองเห็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนด้วยนะครับแล้วสำหรับในช่วงนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนถ้าว่ามีคำถามก็อย่าลืมนะครับส่งเข้ามาได้บริเวณด้านขวามือของท่านนะครับมี Q&A ตอนนี้คำถามเริ่มทยอยเข้ามาบางส่วนแล้วนะครับแต่ว่ายังสามารถพิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ so please go on คุณเบน Sure. The last theme we like to elaborate today it is the software. Actually, in our view, software industry is under reform, but just not many people feel it. As it is not as visible as e-commerce and some other internet themes that actually be visible to or retail investors or the ordinary person. But actually, software is under reform. The reform is happening. It is along with the cloud computing or digital economy migration. It is the upgrading from on-premise software to the cloud-based software. A lot of easier coding and APIs, etc. Actually are all very getting prevailing in the software industries. There are some examples. For example, now the Salesforce is taking market share significantly from the traditional software makers like Oracle or SAP, and we see actually plenty of such opportunities on the cloud-based software to take the market share from those traditional on-premise software. So actually, we like this theme, and it is just starting in our view. ครับ
ธีมถัดมานะครับก็คือธีมซอฟต์แวร์นั่นเองครับซึ่งซอฟต์แวร์จริงมันมีหลายประเภทนะครับอาจจะเป็นซอฟต์แวร์หลายๆ อย่างที่เราคุ้นชินกันนะครับที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆแต่ว่าทางด้านของคุณเบนบอกนะครับว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์ที่กำลังมาแรงมากๆคือซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับคลาวด์พวกนี้เนี่ยกำลังมานะครับแล้วน่าจะมีการ transform มีการพลิกโฉมนะครับจากรูปแบบเดิมๆนะครับที่เราคุ้นชินเนี่ยนะครับไปเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคลาวด์นั่นเองนะครับก็จะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ but there are two sides of the equation one side would be the opportunity which we already discussed about and another side would be the volatility right so คุณ Nick so could you please elaborate on how would you position your portfolio to tackle with the volatility that we see right now Yes, absolutely. So we're on slide 21 here, and as we saw at the beginning of the presentation, the technology sector has delivered the highest returns of any sector, equity sector, over the past several years. But it has also delivered the highest volatility. So volatility is not a new thing for tech investors, and indeed, as an investor in the technology space, you need to accept and you need to embrace that volatility to try to use it to your advantage. We position our fund very aggressively against the benchmark. We invest in a lot of companies that fall outside of the information technology index. So you can see on the left-hand exhibit here that we of our top 10 holdings, there's only 4% overlap with the index. And conversely, on the right-hand side of slide 21, where we have sorted this by the index weight, of the 10 largest index holdings, our fund only has 8% invested in those 10 largest companies. And the two biggest companies in our benchmark, in our index, areครับเมื่อสักครู่นี้สัญญาณอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับยังไงขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแปลเอาเฉพาะเมื่อสักครู่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคือจะเห็นว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนั้นก็ถือว่าเติบโตอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่ในช่วงแรกๆที่ทางด้านของพี่เลี้ยงคุณเกียรติศักดิ์เองก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนั้นเอาท์เพอร์ฟอร์มมากๆครับในเรื่องของผลตอบแทนนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ผลตอบแทนย่อมตามมาด้วยเรื่องของความผันผวนหุ้นกลุ่มนี้นะครับมีความผันผวนค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับความผลตอบแทนสูงแล้วนะครับในเรื่องของความผันผวนก็สูงด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ทางด้านของคุณนิกเองพยายามที่จะบอกเรานะครับก็คือว่าในเมื่อกลุ่มนี้นะครับมันมีความผันผวนขึ้นลงนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นโอกาสในการลงทุนด้วยก็เหมือนที่ทางฝั่งของคุณเกียรติศักดิ์ได้เรียนไปตอนต้นด้วยนะครับว่าหลายๆครั้งพอทางด้านของหุ้นกลุ่มนี้ถูกเทขายลงมาแต่ถ้าหากว่าปัจจัยพื้นฐานยังดีอยู่ยังมีโอกาสที่เติบโตต่อได้นะครับสิ่งที่ตามมาคือราคาหุ้นก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็คือความสวยงามของหุ้นกลุ่มนี้นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามถ้าว่าเปรียบเทียบกับทางฝั่งของเบนช์มาร์กเมื่อกี้ยังพูดค้างกันไว้อยู่สักเล็กน้อยนะครับว่าอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับสำหรับตัว Top 10 Holding นะครับหรือว่าถ้าหากว่าไปดูตัวพอร์ตไส้ในของเขา10ตัวแรกที่ถือกันหนักๆนะครับก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเดี๋ยวลองดูสัญญาณนะครับว่ากลับมาบ้างหรือยังนะครับโอเคสัญญาณทางฝั่งของ T Rowe Price จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางฝั่งของคุณเบนก่อนแล้วกันนะครับ so คุณเบน so what would be your strategy to tackle with the volatility and then we will get back to คุณ Nick later onครับตอนนี้ดูเหมือนจะสัญญาณจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทางทีมงานพยายามจะแก้ไขยังไงก็ขออภัยแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยถึงวิธีนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการพอร์ตของแต่ละเจ้านะครับว่าเขาจะมีวิธีในการบริหารจัดการพอร์ตอย่างไรนะครับเพื่อรับมือกับเรื่องของความผันผวนด้วยนะครับทีนี้เราจะมาชวนคุยกับทางด้านของพี่เล็กคุณเกียรติศักดิ์ก่อนแล้วกันนะครับในระหว่างที่เรารอสัญญาณนะครับตอนนี้สัญญาณอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเพราะเราไลฟ์กันแบบสดๆนะครับปัญหาเทคโนโลยีก็จะมีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาสดจริงๆครับสดจริงๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนถ้าหากว่ามีคำถามอะไรนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมได้ผ่านช่องทางนะครับทางขวามือของท่านที่เขียนว่า Q&A นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาคำถามนี้มาถามทางด้านของผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านให้นะครับโอเคทีนี้ขออนุญาตมาที่ทางด้านของคุณเลี้ยงนะครับ
มี 2 กองรักพี่เสียดายน้องมากนะฮะแบ็กร็อกก็ดีนะเขาขายได้สตอรี่ที่สวยงามมากธีมนั้นก็ดูน่าสนใจทางฝั่งของทีโรไพรส์เองก็เหมือนกันไม่รู้จะเลือกยังไงดีครับพี่เลียครับก็เป็นโชคดีของบลจ.กรุงศรี ครับ นะฮะเรามีกองเทคดีๆเนี่ย2 กองด้วยกัน ครับ นะครับก็คือกองที่ออกมาก่อน KFG Tech แล้วก็กอง KFH Tech นะครับซึ่งพอมีกองดีๆ2 กองเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยคำถามนะฮะว่าเอากองไหนดีนะครับซึ่งผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดถึงคาแรคเตอร์ของพอร์ตด้วยละกันนะครับที่เมื่อกี้คุณอีกเนี่ยได้ถามทั้ง2 เจ้าไปนะครับก็เดี๋ยวมันก็จะสรุปอยู่ในตารางนี้แหละนะครับว่าทั้ง2 กองเนี่ยเขามีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับผมเริ่มจากตัว KFG Tech ก่อนนะครับกองนี้เนี่ยก็คือเราลงทุนผ่านตัว Master Fund ก็คือตัว T Rowe Price นะครับในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินนะครับก็คือ KFH Tech นะฮะกองนี้เนี่ยก็จะเป็นอีก Master Fund หนึ่งเลยนะก็คือตัวของ Backlog นั่นเองนะครับคราวนี้สิ่งที่เหมือนกันเอาสิ่งที่เหมือนกันก่อนนะครับของทั้ง2 กองก็คือว่าทั้ง2 กองเนี่ยเขาลงทุนจากปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วเขาก็ลงทุนแบบ bottom up เลยนะ bottom up ก็หมายความว่าเขาดูจากผลประกอบการเติบโตรายบริษัทเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ยึดติดกับตัวดัชนีหรือตัวเบนช์มาร์กนะสับเซกเตอร์ไหนไม่ดีก็ไม่ต้องลงนะครับก็เอาแต่ตัวหรือว่าเซกเตอร์ที่ดีๆเท่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ในสิ่งที่เหมือนกันก็คือตัวสับเซกเตอร์ณปัจจุบันต้องบอกก่อนนะฮะว่าต้องเป็นสับเซกเตอร์ณปัจจุบันนะที่เขาให้ความสนใจลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าต้องเรียนก่อนนะฮะว่าทั้ง2 กองทุนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดว่าเขาจะต้องลงแต่สับเซกเตอร์ไหนเท่านั้นนะเขาสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้นะฮะปรากฏว่าทั้ง2 กองเนี่ยลงอยู่ในกองที่ลงอยู่ในสับเซกเตอร์ใหญ่ๆก็คือ1อินเทอร์เน็ต2ซอฟต์แวร์นะเป็น2สับเซกเตอร์ใหญ่นะฮะก็คิดเป็นเกือบสักประมาณครึ่งพอร์ตการลงทุนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมการลงทุนของเขาณปัจจุบันแต่แม้ว่าสับเซกเตอร์ของเขาเนี่ยจะเหมือนกันแต่ว่าไส้ในรายละเอียดการ selection แต่ละตัวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันก่อนนะลงจากปัจจัยพื้นฐานเน้นการทำ bottom up ณปัจจุบันก็เป็นซอฟต์แวร์อินเทอร์เน็ตคือมันเหมือนกับเป็น consensus view อะนะมันก็เป็นวิวที่ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันดีนะครับคราวนี้มาดูสิ่งที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวขอสไลด์ด้วยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะครับประเด็นแรกเลยนะสิ่งที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของตัวการเข้าไปลงทุนน้ำหนักการลงทุนแล้วมาดูสิ่งที่แตกต่างกันประเด็นแรกเลยก็คือขนาดของหุ้นที่เขาลงทุนนะครับตัว T Rowe Price เนี่ยถ้าเราไปดูพอร์ตเขาเนี่ยมันจะเป็นพวกใหญ่ๆเนี่ยสักประมาณครึ่งหนึ่งนะแล้วที่เหลือก็อาจจะเป็นกลางๆนะก็คือบาลานซ์กันระหว่างหุ้นที่มันเป็นพวก Giant Cap Mega Cap นะแล้วก็หุ้นแบบ Medium Cap หน่อยมาผสมกันแต่ถ้าเป็นของตัว Backlog นะฮะ Backlog เนี่ยเขาจะลงหุ้น Backlog ก็คือตัว H-Tech เนี่ยเขาจะลงหุ้นที่มันเป็นไซส์ใหญ่ๆเนี่ยไม่เยอะไซส์ใหญ่ๆเขาไม่เยอะนะครับ10 อันดับแรกเนี่ยเขาแค่ประมาณ 22% แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเขาจะไปลงตัวที่มันเป็นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเยอะหน่อยนะครับก็คือจะมีพวก Medium Cap Small Cap เนี่ยเยอะกว่านะครับอันนี้คือสิ่งแตกต่างกันประเด็นแรกนะครับสิ่งที่แตกต่างกันประเด็นที่2นะครับก็คือในเรื่องของการกระจายการลงทุนของเขานะครับตัว T Rowe นะก็คือตัว G-Tech เนี่ยเนื่องจากว่าเขาลงหุ้นพวกตัวใหญ่ๆได้นะตัวใหญ่ๆเยอะกว่าเพราะฉะนั้นสไตล์เขาก็จะเป็นแบบ concentrate ได้ก็เรียกว่า high conviction นะตัวหนึ่งอาจจะลง 8% 9% นะแล้วตามแต่สถานการณ์นะแต่ว่าก็คือจะลงแบบกระจุกตัวมากกว่าณปัจจุบันก็อาจจะลงอยู่ประมาณสัก50ตัวต้นๆนะทั้งพอร์ตการลงทุนแต่พอเป็น H-Tech นะ H-Tech เนี่ยเนื่องจากว่าลงตัวที่มันเป็นกลางๆเล็กๆมากกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะพยายามลดความเสี่ยงความผันผวนของกองเขาก็คือว่าเขาต้องลงกระจายตัวมากกว่าตัวเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะลงตัวละเปอร์เซ็นต์หรือไม่ถึงเปอร์เซ็นต์พ
ราะฉะนั้นในพอร์ตการลงทุนของเขาเนี่ยจะมีประมาณ100ตัวอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันแล้วนะคือคอนเซนเทรต50ตัวกับ100ตัวนะครับแต่คราวนี้ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ turnover ก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนนะครับเนื่องจากว่าทีโรนะฮะลงหุ้นใหญ่ลงกระจุกตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพยายามที่จะลดความเสี่ยงหรือความผันผวนให้กับพอร์ตเขาก็คือเขาก็ถือเร็วขายเร็วนะครับก็คือต้องมีการปรับพอร์ตที่ค่อนข้างเยอะเพราะเขาถือน้ำหนักที่เยอะอะนะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่ไม่ดีพื้นฐานอะไรที่เปลี่ยนไปนิดหนึ่งเขาก็พร้อมที่จะขายเลยเพราะฉะนั้น turnover ของเขาก็จะสูงกว่านะปีหนึ่งอาจจะเป็น 100% เลยคือ 100% นี่คือคุณเปลี่ยนพอร์ตไปเลยนะต้นปีกับปลายปีนี้ไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ของทีโรในขณะที่ตัว H-Tech นะ H-Tech เนื่องจากว่าถือกระจายกว่านะครับเพราะฉะนั้น turnover ก็อาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนบ่อยก็ไม่ได้เป็นสไตล์เทรดดิ้งมากนักนะครับปีหนึ่งก็อาจจะ turnover อาจจะสัก 30%นะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเป็นฝั่งของกรุงศรีละนะครับตัวทีโรเองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าออกมาก่อนตอนที่เราจดไว้เนี่ยเราก็นโยบายการป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินนะครับทั้งสองกองเนี่ยก็ค่าเงินก็เป็น US ดอลลาร์นะครับระหว่าง US ดอลลาร์กับบาทเนี่ยถ้าเป็นกองตัว G-Tech นะจดเอาไว้เป็นดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับณปัจจุบันก็มีการป้องกันความเสี่ยงไป 50% ครึ่งหนึ่งนะครับในขณะที่ตัว H-Tech เนี่ยจะระบุไว้เลยว่า fully hedged ก็คือค่าป้องกันความเสี่ยงค่าเงินไม่ต่ำกว่า 90% อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่แตกต่างเป็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดพอสมควรนะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็คือในเรื่องของตัว performance นะครับผมจริงๆผมพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าเราอยากจะให้ดูในเรื่องของคาแรคเตอร์เอาลุกไปข้างหน้านะดูในเรื่องของการวางพอร์ตมากกว่าแต่สุดท้ายเชื่อว่านักลงทุนก็ต้องถามอยากทราบอยู่แล้วว่าเอากองไหนดีกว่าสูงกว่าเอากองนั้นนะครับผมต้องเรียนก่อนว่าเป็นแค่ตัวเปรียบเทียบตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับในฝั่งของตัวทีโรเนี่ยนะครับอันนี้เป็นผลตอบแทนของตัว Master Fund นะ Master Fund เทียบกับ Master Fund ตัวของฝั่งทีโรเนี่ยจะเป็นผลตอบแทนเป็นสีเทานะครับเทียบกับของตัว Backlog เนี่ยก็จะเป็นผลตอบแทนที่เป็นเส้นเป็นแท่งสีน้ำเงินถ้าเราดูย้อนหลังไปประมาณ4ปีนะ4ปีเนี่ย Backlog ชนะขาดนะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยชนะสีเทาตลอดนะครับในช่วงประมาณ4ปีซึ่งจริงๆผมเชื่อว่านักลงทุนไปหาก็เปรียบเทียบได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมก็ต้องเรียนก่อนนะฮะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับไซเคิลนะมันก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของจังหวะของกองนะจริงๆปีนี้ทั้ง2กองเนี่ยคือดีทั้งคู่นะในท้องตลาดก็ถาม G-Tech H-Tech อยู่2กองนี่แหละนะครับซึ่งจริงๆมันก็ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่า Backlog อาจจะเฉือนไปในปีนี้นะครับแต่ผมอยากจะให้ท่านลองย้อนกลับไปดูเนี่ยให้ยาวขึ้นนะ4ปีเนี่ย Backlog ชนะก็จริงแต่เราลองมองกลับไป5ปีถึง10ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าสีเทาสูงกว่านะครับคือตัวทีโรเนี่ยปรับตัวได้ดีกว่าคือตัว G-Tech ได้ดีกว่านะครับก็อาจจะขึ้นอยู่กับไซเคิลนะขึ้นอยู่กับโมเมนตัมการวางพอร์ตของแต่ละกองมากกว่าละกันนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าถามกลับมาว่าจะเลือกแบบไหนนะครับผมก็เรียนว่าถ้ากระจายมากกว่าก็ตัว H-Tech ของตัว Backlog กระจายมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเน้นแบบโมเมนตัมนะหรือว่าถ้าเวลามาเนี่ยมาแบบมันจะมาเร็วแล้วมาแรงมากๆเลยนะมันจะมาเร็วแล้วมันมาแรงได้มากกว่าเนี่ยอันนั้นต้องเลือก G-Tech ของตัวทีโรนะครับแต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ผสมกันก็ได้สาเหตุที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าทั้ง2กองมันมีความแตกต่างกันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะเดี๋ยวเราคงไปดูหุ้นท็อป 10 ของเขาหรือว่าไปดูในเรื่องของขนาดของหุ้นนะฮะ Backlog ก็จะเป็นหุ้นตัว H-Tech ก็เป็นหุ้นกลางหุ้นเล็ก G-Tech ก็จะเป็นหุ้นใหญ่แล้วถ้ามันก็ช่วยบาลานซ์กันได้นะครับก็อันนี้คงจะตอบในลักษณะนี้แล้วกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับสไตล์แล้วก็เรื่องของวิธีในการบริหารจัดการพอร์ตของแขกผู้มีเกียรติแต่ละท่านด้วยนะครับตอนนี้ทางทีมงานแจ้งว่าสัญญาณกลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะกลับไปพูดคุยกับท่านของคุณนิกนะครับถึงกลยุทธ์ในการบริหารจัดการเรื่องของความผันผวนนะครับจากทางฝั่งของ T. Rowe Price นะครับ Alright คุณนิก Are you here right now I am Alright So could you please elaborate on your strategy to tackle with the volatility in your portfolio Yeah, let's move to the following page. Right, sure. And ครับสำหรับสไลด์ถัดมา
นะครับ So the last point I was going to make here is that this page shows our top 10 holdings every 6 months over the past few years. ครับ And you can see that every 6 months there's a huge amount of change in the composition of the top 10 holdings. So that's another way that we seek to take advantage of the volatility in technology markets. We're very active at trading at the individual stock level to take advantage of the price volatility that we see in some of these names. And we'll move positions up and down in weight depending on our perception of upside from current levels. ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณนิกก็พยายามจะอธิบายนะครับคล้ายๆกับพี่เลี้ยกเลยเมื่อกี้ที่พี่เลี้ยกบอกไปนะครับว่าสไตล์ของการบริหารจัดการของ T Rowe Price จะมีความแอคทีฟมากๆนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการเทรดดิ้งซะด้วยซ้ำถามว่าเพราะอะไรคงต้องย้อนกลับไปตรงจุดนะครับที่ทางด้านของคุณนิกอธิบายตั้งแต่ตอนต้นนะว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับให้ผลตอบแทนที่สูงในขณะเดียวกันก็มี volatility หรือว่าความผันผวนสูงด้วยเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์แล้วก็โอกาสในการเข้าไปจับจังหวะในการลงทุนได้อย่างไรซึ่งเมื่อสักครู่นี้ตามกราฟิกนะครับเราก็จะเห็นว่าทางด้านของพอร์ตย้อนหลังกลับไปในอดีตที่ผ่านมาของ T Rowe Price นะครับในส่วนของตัวหุ้นที่เขาเข้าไปลงทุนในแต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกันนะครับหมายความว่าอย่างไรสะท้อนให้เห็นว่ากลยุทธ์ในการลงทุนของเขาอาจจะมีการปรับพอร์ตค่อนข้างจะบ่อยในแต่ละปีเขาจะมองหาเลยนะครับว่ากลุ่มไหนตัวไหนนะครับที่มีโอกาสเติบโตสูงปีหน้าเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนนะครับเขาก็อาจจะมีการถอนในหุ้นบางตัวออกไปแล้วก็เพิ่มในหุ้นตัวอื่นนะครับที่มันกำลังจะมานี่คือสไตล์วิธีในการลงทุนตามสไตล์ของ T Rowe Price นั่นเองนะครับ Anything else you would like to add คุณ Nick No, I mean, so I might just say, if you're looking at this slide very closely, you'll see that neither Apple nor Microsoft appear in the top 10 holdings at any time in the past 3 years. Despite these two stocks being the two largest companies in the benchmark. And whilst both of these stocks have performed extremely well over the past 3 years, they've been a big driver behind the strong performance of this asset class, of this sector. For us, neither Apple nor Microsoft meet our hurdle rate for growth. We believe the companies that we own in the top 10 holdings here have much higher growth rates than either Apple or Microsoft. ครับแต่ละสีก็บ่งบอกถึงน้ำหนักในการลงทุนในแต่ละปีที่ไม่เหมือนกันนั่นคือข้อสังเกตข้อที่1ข้อที่2ครับทางด้านของคุณนิกเองขยายความเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับว่าต่อให้มีการสลับปรับพอร์ตกันอย่างไรนะครับจะมีหุ้นอยู่2ตัวที่มักจะอยู่อันดับต้นๆในพอร์ตของเขาเสมอเลยนะครับนั่นคือทางฝั่งของ Apple และ Microsoft นั่นเองนะครับเพราะอัตราการเติบโตนี่สูงอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับโอเคทีนี้เราจะขยายนะครับไปพูดคุยกับทางด้านของคุณเบนจาก BlackRock กันบ้างว่าเขามีกลยุทธ์ในการรับมือกับเรื่องของความผันผวนกันอย่างไรนะครับ so คุณเบนdo you have any strategies to encounter with the volatility in the market? Yeah, sure. If we turn to like page 23, tech is a relatively high volatility sector, and hence we do recognize the importance for the risk control here. We use a diversified approach in our investments. We hold now actually more than 100 stocks in our current portfolio. And therefore, we actually do not like to concentrate into several like single names. The largest holding in the portfolio is about 3 to 4%, and we only have 2 of that. That is actually what Nick mentioned, is Microsoft and Apple. But most holdings in our portfolio is about 1% only. We actually see enough opportunities in the tech space for us to diversify our portfolio. With this diversified approach, we can actually control our risk and still get quite strong return results. If we turn to the page 24, some data show up here. That is, there are some further elaboration for diversification. For example, the top 10 holdings, the number of top 10 holding aggregate weight in our portfolio is only 20-something% compared to about half of the weight in the index. And we actually go beyond the benchmark, and we also go small and mid caps to capture the emerging tech and uprising stars. And the alpha, in terms of our generation, we have actually 85% of our alpha are from the companies below 50 billion market cap. So actually, we have a very strong performance track record for small and mid cap investment in the tech space. Please. ครับ
สำหรับกลยุทธ์ทางฝั่งของ BlackRock นะครับที่เขาเอามาใช้ก็จะเป็นลักษณะของการกระจายความเสี่ยงแล้วก็บริหารจัดการความเสี่ยงนะครับเมื่อสักครู่นี้จากกราฟนะครับเราจะเห็นนะครับว่าเขามีการกระจายความเสี่ยงโหเยอะแยะมากมายแล้วก็เหมือนกับที่ทางของคุณเลียกคุณกิติศักดิ์บอกไปนะครับว่าลักษณะของการลงทุนเนี่ยในพอร์ตเขาเข้าไปดูนะครับจะเห็นว่าจำนวนหุ้นเนี่ยนะครับที่เขาลงทุนอยู่ปัจจุบันเนี่ยมีมากถึง100 กว่าตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมีการกระจายความเสี่ยงถึงแม้ว่าเขาก็มั่นใจนะครับว่าในหุ้นแต่ละทีมเนี่ยนะครับมันน่าจะมาแน่ๆล่ะเพราะว่าแต่ละทีมนะครับมีการคัดสรรเป็นอย่างดีนะครับว่าเป็นเมกะเทรนด์มีโอกาสเติบโตสูงมากแต่ว่าสไตล์ของการลงทุนของทางฝั่งของ BlackRock นะครับเวลาที่เขาลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนตุ้มเดียวนะครับไปกระจุกตัวอยู่เพียงแค่ไม่กี่ตัวไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับแต่ว่าเป็นสไตล์ของการลงทุนแบบกระจายกันถ้าว่าเปรียบเทียบกับทางฝั่งของ Benchmark ก็เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับถ้า Benchmark เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปลงทุนตัวใหญ่ๆนะครับเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นอาจจะประมาณสักครึ่งพอร์ตซะด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งของสไตล์ BlackRock นะครับถือหุ้นที่เป็น Top 10 Holding เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 23% ของทั้งพอร์ตที่เหลือก็กระจายกันไปและต่อให้ Top 10 Holding ที่ถืออยู่ที่ใหญ่ที่สุดใน10ตัวเนี่ยนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็ถือในสัดส่วนที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นของพอร์ตนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วก็ควบคุมความเสี่ยงเขาเชื่อนะครับว่าการลงทุนสไตล์แบบนี้นะครับผลตอบแทนก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับลงทุนแล้วสบายใจมากขึ้นในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนั่นเองนะครับไม่ต้องไปลุ้นมากจนเกินไปเพราะว่าหุ้นกลุ่มเทคอย่างที่เราทราบกันดีนะครับขึ้นลงเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ใจก็ตุ้มต่อมอยู่เหมือนกันนะครับเอาละครับสำหรับในช่วงนี้ทางด้านของคุณเล็กเองมีอะไรอยากจะเสริมไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตกลับไปที่ทั้งสองท่านนะครับโอเคนะครับสำหรับในช่วงนี้ท่านไหนถ้าว่ามีคำถามเนี่ยก็อย่าลืมนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับตอนนี้มีเข้ามา 1-2 คำถามแล้วนะครับเอาละครับanything else that you would like to say to the audience so please Kunik first Kunik could you please turn on the mic Sorry, there we go. all right Yeah, so my last slide here is slide 27, okay. and really just a summary of the discussion that we had today. The coronavirus pandemic that we've seen over 2020 has obviously accelerated the adoption of many of the very powerful long-term trends that we really like: growth in e-commerce, the rise in streaming video and messaging systems, the digitization of everything around us, in particular, the shift of software workloads up into the cloud. Digital transformation is a long-term trend. We want to be investing behind companies that are benefiting both in the near term from COVID-19, but also, and I think more importantly now at this stage of the year, behind companies that we think will continue to be long-term winners and can continue to grow for several years out into the future. And lastly, it's important to remain active and to be opportunistic in the face of volatility, to really focus on the long-term story here and not get too caught up in short-term periods of volatility or negative news flow. ครับอันนี้คือ key takeaway จากทางของคุณนิกนะครับจากทางฝั่งของ T Rowe Price นะครับสิ่งที่เราเห็นคือเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเรื่องของดิจิทัลนั้นกำลังจะมา disrupt ในหลากหลายธุรกิจนะครับแล้วก็นั่นเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสในการเติบโตการค้าขายทางออนไลน์ e-commerce อันนี้มาแน่ๆนะครับเรื่องของ streaming video นะครับการรับชมวิดีโอผ่านระบบของ streaming นะครับอันนี้ก็เติบโตอย่างมหาศาลเช่นเดียวกับในเรื่องของการใช้ระบบดิจิทัลนะครับในระดับองค์กรตอนนี้เราเข้าสู่ในช่วงยุคที่เรียกว่า digital lifeนะครับหรือว่าการ transformation นะครับตอนนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าหลายๆธุรกิจนั้นมีการใช้ดิจิทัลเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าเป็นผลกระทบเพียงแค่ระยะสั้นหรือเปล่าได้ประโยชน์จากทางด้านของโควิด -19 แค่ระยะสั้นไหมระยะสั้นเนี่ยได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่ามองกันไปทั้งระยะกลางและระยะยาวเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าธุรกิจเหล่านี้นั้นได้ประโยชน์ระยะยาวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เน้นย้ำนะครับก็คืออยากจะให้ลงทุนในระยะยาวๆนะครับเพื่อเป็นการป้องกันในเรื่องของความเสี่ยงของความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นนั่นเองนะครับคุณเบน so what would be your key takeaways Sure. On technology, we see actually technology is enabling and disrupting other industries. So actually to enabling the industry to function, especially during this kind of pandemic period, but it is also a little bit disruptive to the existing players of another industry, for example, the education or
telemedicine, the medical industry I just mentioned. So actually, we see the acceleration trends for both consumer and enterprise-facing technologies. A lot of investors asked a lot about the valuations, but we actually believe the valuations are a fair reflection. And as of now, how critical technology has become to function other industries. In the longer term, we actually like to invest in themes like the AI, 5G, cloud, etc. We just mentioned. We believe that is a certainty and a sustainable trend for this kind of themes. We like to adopt diversified approach to manage the risk and capture the opportunities besides the existing mega caps and capture the opportunities returns for the emerging tech winners. And our fund have outperformed the benchmark and ranked at first decile among industry peers over the 1 year, 3 and 5 year periods. Yeah, please. ครับอันนี้เป็น Key Takeaway จากทางฝั่งของ BlackRock นะครับก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับในแง่ของความเชื่อนะครับว่าฐานะของโลกเทคโนโลยีนั้นจะมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลากหลายแง่มุมนะครับไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมผู้บริโภครวมไปถึงโอกาสในการทำธุรกิจด้วยนะครับโอกาสก็ว่ากันไปตั้งแต่เรื่องของ AI 5G Cloud IoT นะครับหรือแม้กระทั่งรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ไร้คนขับอันนี้เป็นสิ่งที่จะมาส่วนทางฝั่งของ valuation แน่นอนครับมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าราคาที่มันพรีเมียมเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงแล้วก็สะท้อนไปเรื่องของผลประกอบการมาจริงเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจนะครับว่าบางช่วงบางตอนอาจจะมีการเทรดที่ราคาที่ค่อนข้างจะพรีเมียมอยู่พอสมควรแต่ถามว่ามีโอกาสไปต่อไหมมีโอกาสไปต่ออย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับและในช่วงที่ผ่านมาทางฝั่งของ BlackRock เองก็มีสไตล์การบริหารจัดการกองทุนที่เป็นลักษณะของการกระจายความเสี่ยงเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะ outperform นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆกองด้วยกันนะครับทีนี้เข้าสู่ช่วงคำถามนะครับก็มีคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับเอาคำถามแรกก่อนนะครับ so there is a first question from the audience for BlackRock and T. Rowe Price. So the first question is, what's your view on the recent correction in tech stocks, including the last Thursday and last Friday? So should we take this opportunity as a buying opportunity? So let's start with Kun Nick first. So I mean, as we've just discussed, the technology sector is very susceptible to bouts of short-term volatility, and we saw spectacular returns from the sector over the past few months, certainly over the past few weeks, surprisingly strong. We think the volatility at the end of last week was some profit taking and a reflection of greater retail participation in the market in recent months, making use of passive strategies, making use of electronic trading platforms to more easily trade momentum-driven shares. We'll see this week how the market responds. The futures, the S&P 500 futures market is pointing to an increase in the S&P 500 today, a recovery after the stability in Asian markets. So we'll see how markets react. But it is just an example of how you had an opportunity at the end of last week to buy a small dip, and those opportunities in technology do present themselves quite frequently. ครับคำตอบของคุณนิกนะครับก็คือว่าโอกาสนะครับในเรื่องของการลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มนี้มันเกิดขึ้นเสมอๆแล้วในช่วงวันพฤหัสบดีแล้วก็ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นจังหวะในการเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งนะครับสิ่งที่เราเห็นคือมันมีความผันผวนอาจจะเป็นลักษณะของการ profit taking นะครับหรือว่าขายทำกำไรออกมาแต่ถ้าว่าเราเห็นภาพแล้วนะครับว่ากลุ่มเทคโนโลยียังไงก็มานะครับปัจจัยพื้นฐานยังไงก็ยังคงดีอยู่นะครับสุดท้ายก็มีโอกาสที่จะเติบโตกลับขึ้นมาได้ถึงแม้ว่าเอาแค่ระยะสั้นเมื่อสักครู่นี้นะครับคนนี้ก็พูดถึงในเรื่องของตัวตลาดฟิวเจอร์ของ S&P นะครับก็เปิดบวกนะครับผมยังไม่ได้เช็คว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้คุณนิกเขาบอกเขาดูแล้วนะครับก็เปิดบวกได้พอสมควรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ดูสัปดาห์นี้นะครับว่ามีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ตลาดมีความผันผวนนะครับก็คือเรื่องของแพลตฟอร์มเทรดดิ้งการซื้อขายในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะทางฝั่งของรายย่อยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่บางช่วงอาจจะเห็นการไล่ราคาขึ้นไปค่อนข้างเร็วบางช่วงก็อาจจะมีการขายเททำกำไรออกมาเป็นพักๆนะครับแต่สุดท้ายดูที่ปัจจัยพื้นฐานถ้าหากว่ายังไปต่อได้ก็เป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อนั่นเองนะครับ so คุณเบน would you like to add anything
Yeah, sure. The thing I'd like to add is actually he's not surprised to see some profit taking after strong rally, especially after March. And actually, in the past few years, we can see on and off such like profit taking or short corrections in the tech space is not unusual. And there could be some like recovery trade seems in the market now when everyone is talking about the success of the vaccine and the people back to normal life. That actually some of flows maybe get out of the like tech to the traditional sectors or like value names. It is like called a recovery trade. In our view, it is kind of normal. But for investors, we believe that we should, as a think in a longer term, that are we seeing the like GDP growth or global macro is recovering to a booming, or actually it is still a relatively lackluster macro outlook, and the interest rate will stay at a relatively low level, or actually will hike to a relatively high level? Then actually that all need to be decided by the investors. Our view is this kind of low interest rate and low growth scenario can continue for less longer. That definitely will benefit like a high growth sector like the technology in the longer term. And actually now technology is gaining market share from other traditional industries. We just see like the fundamental is intact, but just like some profit taking. ครับทางด้านของคุณเบนเองก็เสริมเพิ่มเติมนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าบางจังหวะราคาหุ้นของกลุ่มเทคก็ร่วงลงมาบ้างตามกระแสข่าวด้วยนะครับกระแสข่าวที่ว่าคืออะไรครับกระแสข่าวก็คือว่าเช่นค้นพบเรื่องของวัคซีนที่มีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เลยอาจจะทำให้หลายคนกังวลว่าถ้าสมมติว่าเจอวัคซีนเสร็จปั๊บจริงๆเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับแต่ในมุมของการลงทุนเขาก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าถ้าเจอวัคซีนนะครับแล้วเรานั้นกลับไปใช้ชีวิตตามปกติโอกาสของบริษัทเทคโนโลยีที่ได้ประโยชน์จากโควิด -19 มันจะหายไปเลยหรือเปล่านะครับนั่นคือความกังวลหนึ่งแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับในเรื่องของผลกระทบโควิด -19 เนี่ยมันเป็นการเร่งครับเร่งทำให้เกิดการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ให้มันเร็วมากขึ้นคือพูดง่ายๆคือว่ามันเป็นเทรนด์ที่ยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วนั่นคือข้อที่1นะครับและอย่างที่2คือว่ามันเป็นเรื่องปกติครับถ้าว่าโฟลว์ไหลเข้ามาลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคเยอะๆเนี่ยนะครับและถ้าว่ามีข่าวกระแสข่าวเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะมีการโยกย้ายกลับไปที่หุ้นกลุ่มที่เป็นแบบ traditional นะครับหรือว่าพวก old economy มีบ้างนะครับแต่ในท้ายที่สุดถ้าหากว่าไปดู market share หรือว่าส่วนแบ่งทางการตลาดก็จะเห็นนะครับว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีค่อยๆกลืนค่อยๆกินในส่วนของตัวธุรกิจที่เป็นแบบ traditional นะครับไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็โควิด -19 เป็นตัวเร่งแล้วพอไปดูปัจจัยแวดล้อมเป็นยังไงครับอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ก็ยังคงต่ำอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะต่ำต่อเนื่องกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเงินมันต้องหาที่ไปดังนั้นกลุ่มเทคโนโลยีก็ยังเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนนะครับ so there is another question from the audience So there is a news related to SoftBank. For example, like Masayoshi-san, he just bought the options, stuff like that. So how would that affect the technology industry in the overall picture? So, Nick, did you have any opinion on that? No strong opinion on that. What I would say is that we've seen. I think investors have been a little bit worried over the past few years about elevated valuations in public markets, listed equities. And you showed some exhibits earlier to say, look, really technology stocks are really not that expensive compared to the overall market. And we definitely do agree with that. Where we have seen more elevated multiples has been in the private market where SoftBank is particularly active. And so we've been a little more, we continue to invest in the private market, but we are a little more cautious in our private market holdings these days than we used to be because we do find that multiples are quite elevated in that space. ครับคำถามก็คือว่าตอนนี้มันมีข่าวเรื่องการเข้ามายุ่งตลาดในเรื่องของเทคโนโลยีของกลุ่ม SoftBank นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นของเจ้าของก็คือท่านของคุณมาซายุชิซังท่านนี้เก่งมากนะครับแต่ว่าระยะหลังก็จะเห็นว่าเขาเข้าไปลงทุนเยอะแยะมากมายเลยนะครับอาจจะมีบางช่วงบ้างที่อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับเช่นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็จะมีข่าวว่าเขาเข้าไปซื้อออปชั่นอะไรต่างๆใช่ไหมครับก็เลยเริ่มมีความวิตกกังวลว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหรือเปล่าที่ทำให้เป็นความเสี่ยงในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีถ้าเป็นความเห็นของทางฝั่งของคุณนิกเองนะครับคุณนิกเองก็บอกนะครับว่าในมุมของการลงทุนเองเนี่ยต้องเข้าไปดูอยู่ดีนะครับสำหรับการเข้าไปลงทุนในกลุ่มพวกเทคโนโลยีมันแบ่งเป็น2ตลาดนะครับกลุ่มที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับกับกลุ่มที่เป็น private นะครับอยู่นอกตลาด
ทางด้านของซอฟต์แบงก์เองเนี่ยเข้าไปลงทุนนอกตลาดเยอะพอสมควรแล้วจะเห็นนะครับว่าตัว multiples นะครับหรือว่าซื้อขายกันโอ้โหมหาโหดเลยทีเดียวนะครับราคานี่สูงมากๆในช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับโดยเฉพาะเจอโควิด -19 นะครับก็จะเห็นว่าฟิกคอสสูงพอสมควรแต่ว่ารายได้อาจจะไม่เข้าเพราะเจอผลกระทบตรงนี้ก็เกิดในเรื่องของข้อผิดพลาดในการเข้าลงทุนในกลุ่ม private owned company นะครับในขณะเดียวกัน public ล่ะที่อยู่ในตลาดน่าสนใจไหมก็กลับไปที่จุดเดิมเลยครับพื้นฐานยังคงดีอยู่แล้วก็ valuation ยังไม่แพงมากจนเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าความระมัดระวังในการลงทุนโดยเฉพาะกลุ่มบริษัทที่เป็นพวกเอกชนต่างๆที่อยู่นอกตลาดมีไหมมีครับแต่ว่าทางฝั่งของตลาดหุ้นก็ยังพอที่จะลงทุนได้อยู่และนั่นก็คือโอกาสในการลงทุนของเขานะครับคุณเบน would you like to add anything on this point Actually, not much to add. Just like to highlight that tech is a very big space, and overall market cap of all the technology companies, in our definition, is actually over 15 to about 20 trillion. So SoftBank is one of the investor, but if you look at the total space of the tech universe, then actually investors should not worry too much about a single investor's behavior, in our view, but not specific comments on the SoftBank. ครับคุณเบนบอกว่าไม่ได้กังวลครับถึงแม้ว่าซอฟต์แบงก์เองจะเป็นเจ้าใหญ่นะครับแล้วก็พฤติกรรมการลงทุนอะไรต่างๆเขาบอกว่ายังไม่กังวลณจุดนี้นะครับแต่ก็เอาละก็ต้องติดตามในเรื่องของโอกาสในการลงทุนต่อไปนะครับเดี๋ยวอยากจะให้ทางด้านของคุณเล็กกิติศักดิ์นั้นกล่าวปิดท้ายนะครับแล้วก็ให้ข้อคิดในการลงทุนกับทางด้านของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเดี๋ยวกลับมาที่2ท่านครับเชิญครับก็เดี๋ยวคืนนี้ลองดูลูกหลานนะฮะเที่ยงคืนนะฮะถ้าดูลูกหลานท่านไม่นอนนะแสดงว่ากำลังช้อปปิ้งอยู่นะวันที่9 เดือน 9ครับโปรโมชั่นลดแรกจากแถมมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่เราดูได้ง่ายๆนะว่ามันคือกระแสของอีคอมเมิร์ซเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่มานะครับเอาล่ะส่วนสุดท้ายที่ผมสรุปให้ผมเอาเป็นว่าทำไมต้องเป็นเทคตอนนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทำไมต้องเทคเนี่ยผมว่าทุกคนตอบได้นะครับแต่ทำไมต้องเป็นเทคตอนนี้นะครับถ้าเราดูในเรื่องของระดับราคาถ้าเรากังวลเนี่ยผมว่าคือมันไม่ถูกแต่มันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับเราอาจจะลดความเรียกว่าความเสี่ยงในเรื่องของราคาก็คือถือให้ยาวขึ้นนะครับเราผิดจังหวะไปยังไงถือให้ยาวขึ้นผมเชื่อว่าสุดท้ายด้วยเทรนด์ใหญ่ยังไงก็กลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ในส่วนที่ว่าปัจจัยเสริมทำไมต้องเป็นเทคในตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในปีหรือ2ปีหลังจากนี้เนี่ย GDP เรายังโตได้ในอัตราที่ต่ำมากๆโตได้ในอัตราที่ต่ำมากๆหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องพึ่งพาตัว GDP นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมก็จะต้องโตในอัตราที่ต่ำควบคู่ไปกับตัว GDP นะครับแต่ว่าเทคเองเนี่ยนะเทคเองเป็นข้อยกเว้นนะก็คือถ้ามันเป็นหุ้นนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถโตได้ด้วยตัวมันเองนะครับไม่ต้องพึ่งพา GDP นะมันสามารถเติบโตได้มากนักและนี่แหละมันคือสิ่งที่นักลงทุนนะสิ่งที่นักลงทุนต้องการในตอนนี้นะครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องเป็นเทคในตอนนี้ครับครับ Any last few words that you would like to say to the audience คุณนิก and คุณเบนWell, this continues to be a very exciting asset class, and in many ways, every company in the world these days is a technology company, right? To survive and to thrive in this environment, your business needs to be technology enabled, and so we continue to believe that technology stocks should really form a central part of every investor's portfolio, but investors need to understand the short-term risks that come with that and really focus on that long-term growth story. ครับกลุ่มที่จะอยู่รอดนะมี3รอเรือนะครับอยู่รอดและรุ่งเรืองด้วยนะครับก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองนะครับซึ่งระยะสั้นก็ต้องระมัดระวังแหละมันมีความผันผวนนะครับแต่ว่ามองภาพไประยะกลางแล้วก็ระยะยาวยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสและนี่คือการเน้นย้ำจากทางด้านของคุณนิกนั่นเองนะครับคุณเบนครับ so please Yeah, sure. I think my last comment is actually for investors, if you're looking at our daily life, how that has been changed in the past 10 years or past 20 years, that is because of technology. The technology, the disruption speed actually is much faster. It is actually accelerating trend to other traditional industries and to our human daily life. That definitely will involve a lot of opportunities for investors, and investing in this asset class will definitely be helpful, in a longer term perspective to capture the opportunities from this kind of long-term themes we mentioned.
ครับคุณเบนก็เสริมนะครับตั้งข้อสังเกตว่าให้สังเกตดูชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของพฤติกรรมกันอย่างไร เทคโนโลยีในช่วง 10 ถึง 20 ปีที่ผ่านมานั้นเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่างในชีวิตประจำวันของเราไปเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเราต้องมองหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติท่านไหนถ้าว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่บลจ.กรุงศรีนะครับทุกคำถามมีคำตอบให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้ผมคุณเกียรติศักดิ์รวมไปถึงวิทยากรอีกทั้งสองท่านนะครับที่วันนี้ไลฟ์สดมาจากต่างประเทศนั้นขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็อย่าลืมนะครับขอความกรุณานั้นตอบแบบสอบถามที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้ทางทีมงานนั้นนำนะครับรวบรวมแล้วก็นำไปพัฒนาสำหรับการจัดสัมมนาครั้งต่อๆไปช่วงนี้ผมอีกบรรพตและทีมงานลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ